หล่อ FM มากนะครับแม่ยกนะญาติธรรมติดตามท่านเยอะมากเลยนะครับเอาผมไปแสดงแล้วทิ้งผมหลังเที่ยงคืนน่ะบอกว่าไม่มีใครมาเลยอาจารย์หนีลุยเลยนะถ้าไม่มีอาจารย์ใครมาเลยก็ว่าไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยพระครูอุดมเนี่ยอาจารย์หนีว่าไปเรื่อยๆนะผมไม่ไหวแล้วผมแย่แล้วสอดแจ้งแล้วผมไม่ไหวเฮ้ยผมไปนอนก่อนเนาะท่านไปแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ผมก็เนาะเทศไปเนาะมันแรก1 ชั่วโมงตี 1ก็มีใครมาหันไปมองเอ้าเข้ามันที่ 2ตี 2ก็ไม่มีใครมาครับหันไปมองตี 3มันที่ 3ก็ไม่มีใครมาเข้าไปมันที่ 4ตี 4ก็ไม่มีใครมาครับเข้ามาที่ 5ตี 5ก็ไม่มีใครมาอีกผมเลยฟาดมาละ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงสรุปไปครึ่งชั่วโมงตี 5 ครึ่งทำว่าเช้าพอดีนะโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองทวัดเช้าจบอุทิศส่วนกุศลแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านท่านเนาะพูดไปเพราะนะบ้านใครบ้านท่านก็เป็นภาพที่สวยงามแล้วผมนั่งท่าเดียวนะบนธรรมาสพับเพียบเนี่ยผมไม่เปลี่ยนท่าเลยปีติมันช่วยผมนะพารณาปิติมาทราบซ้านั่งแบบไม่เมื่อยไม่ปวดนั่งท่าเดียวไม่ขยับพับเพียบบนธรรมาสนั่นแหละลงมาเดินได้สบายผมเคยไปช่วยอาจารย์พระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตสวดที่น้ำโสมเนี่ยเป็นพระอยู่นะจับไม้แต่ทำวัดเย็นทุ่มครึ่งไปสวดพระไตรปิฎกผมสวดว่าไปเรื่อยๆนะบูเงี้ยตรงไหนที่เราได้ก็วาดเร็วนะแล้วเราไม่เสียงดังครับตอนนั้นอุณหภูมิหน้าหนาวประมาณ12 องศาเซลเซียสอะทุกคนหนาวมากหนาวสั่นบางคนพนวมมาห่มสั่นคือเงี้ยผมมันจีวรบางๆนะผ้ามัสลินนะไม่รู้สึกหนาวสวดไปพอมาสวดต้องมหาประธานเนาะนะกุศลธรรมปัจจิมานังกุศลานังธรรมานังอารมณปัจเจเยนะปัจจโยเนี่ยเอาจบอาจารย์ต้องปองตื่นมาบอกโอ้ทำวัดเช้าพอดีเลยอาจารย์หมีนะแล้วผมก็นิมนต์ท่านเนี่ยผมบอกให้ท่านมาใช้แรงอาจารย์ในรุธมาช่วยแสดงธรรมที่นี่นะผมจะมาอยู่กลับจันทร์แล้วนะครับผมก็เลยให้ท่านมาที่นี่ก็เลยท่านก็เลยรู้จักที่นี่แล้วก็แสดงธรรมคู่อาจารย์ในรุธทำหน้าที่แทนองค์ดำแทนผมนะผมก็กลับจันทร์นั้นมาแล้วผมก็ไปศึกปี58แล้วผมก็รู้ข่าวผมก็กลับมาเยี่ยมท่านอีกเนาะก็ไว้อะไรในการจากไปเป็นครั้งสุดท้ายของท่านแล้วกันนะครับแสดงธรรมเป็นครุบูชาอาจารย์ในรุธโดยเฉพาะเลยนะแล้วครูจริยสารธรรมเพราะท่านตอนที่ผมจบบาลีธรรมโอบาลีใหญ่ใหม่ๆมาที่นี่ท่านก็บอกว่าอาจารย์หมีผมไม่มีความรู้เลยองค์ดำช่วยบอกผมด้วยแนะผมด้วยนะครับผมก็บอกท่านนะสงสัยได้มาถามผมตอบได้หมดแล้วท่านก็จดไปรีดการออกรายการนะปุจฉาท่านถามมาผมตอบหน้าไมค์ก็ช่วยกันไปเหมือนอาจารย์สมปองท่านทำนี่แหละนะครับผมเป็นอาจารย์สมปองในตอนนั้นทำหน้าที่แทนนะแล้วก็แสดงธรรมจนญาติธรรมตัวหูฟังกันเยอะแยะมากมายนะข้อมูลแหละผมให้ท่านไปหมดเลยบาลีใหญ่ทั้งเซตนะครับที่ผมได้มาเนี่ยเหมือนความทรงจำอยู่ในหัวผมนี่แหละครับก็อธิบายละเอียดยิบแล้วก็ท่านก็จดไปแล้วท่านเก่งอย่างหนึ่งคือว่าท่านสามารถพรีเซนต์คือเราพูดนิดเดียวนะแต่ท่านสามารถไปต่อยอดเราพูดแค่นิดเดียวแต่ท่านสามารถอธิบายอะไรยืดยาวเหมือนพระกัจจายนะอธิบายความดีเนาะเราก็นึกในใจหูนี่ท่านอัจฉริยะมากเลยนะท่านมีความพรสวรรค์ตรงนี้นะครับนึกถึงอริยสาวกกันเนาะพระสารีบุตรอุตตมปัญญาพระโมคคัลลาท่านมีอิทธิฤทธิ์รัตนสัตถิตในโกนทัญญาพระมหากัสสปะทรงตู้ดงคุณที่ประจักษ์คูบุญท่านอนุรุตตรัสกฎสูงสุดท่านพัตติยาภาษาคตาฉลาดเตโชพระเป็นโทโลบรรลือก้องกึกสวดธรรมกถึกท่านมันตานีอธิบายความดีพระกัจจายนะมหาปันธกะในการพลิกมโนมหาปันเทโกในการพลิกปัญญาสุปฏินันทักขินายบุคคลเรวตาพิกรท่านชอบอยู่ป่ากังคาเรวตาท่านเพ่งด้วยชาโซนาหันปรารบความเพียรวาจาแนบเนียนสุติกันนะเสวเลเถระลาบยิ่งยืนยงศรัทธามนุษย์ธรรมกาลิและหุ่นนันสีผู้ใคร่ศึกษาบวชด้วยศรัทธาพระรัฐบาลพระกุณฑทานปาถมฉลากและเลื่อมใสมาพระอุปเสนปาทัพมันละเจนแต่งตั้งปูราชวังศิษย์ธรรมปฏิภาณปัญญาเทระเทวดาพระวกกะลิไงนะก็ไล่ไปครับอาจารย์จะคอมเมนต์ผมพูดเร็วไปไหมเนี่ยคือถ้าพูดช้ามันติดมันท่องมาอย่างนี้มันติดนิสัยบางจังหวะต้องเร็วนึกไม่ออกมันต้องไหลเนาะอันนี้ก็มาถึงตอนช่วงที่เนี่ยครับพระกัจจายนะอธิบายความดีเอตะทัคคะเอตังตัดบทนะเอตังอัคคะแปลว่าเลิศประเสริฐเนาะ
แล้วก็เอตังแปลว่าด้านนั้นนั่นน่ะท่านเลิศทางด้านอธิบายความดีอาจารย์ในรุ่นจะมีคล้ายเลยนะผมอธิบายนิดเดียวท่านไปต่อยอดยุ่ไปคนคว้านู้นแล้วผมอธิบายหน้าไมค์คอยเดนเซอร์เนี่ยผมงงเฮ้ยทำไมท่านอธิบายอย่างเงี้ยทำผิดไหมไม่ผิดนะครับไม่ผิดก็บอกไม่ผิดนะท่านไหนไม่ผิดก็ผมบอกว่าไม่ควรนะเพราะว่าเดี๋ยวบิดเบือนคำสอนนี่นะก็ทำงานคู่กันงี้มาตลอดนะครับอยู่ที่นี่2-3 ปีมั้งก็รู้จักญาติธรรมทางนี้แล้วก็เด็กๆอบรมเยาวชนด้วยนะก็ทำงานอย่างเต็มที่แหละผมบวช18 ปีนะบวชปี40สุขปี58นะตอนนี้ก็68ก็10 ปีเนาะนี่69แล้ว10เข้า11 ปีครับแล้วผมจากที่นี่ไปประมาณ16 ปีที่อาจารย์แม็กว่าพอดีเลย16 ปีแห่งความหลังพอดีเป๊ะเลย16 ปีแล้วจำง่ายดีนะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็มาช่วยอาจารย์เป็นงานสุดท้ายก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันขอไว้อะไรในการจากไปของท่านนะครับฉะนั้นก็ขอกล่าวนะเป็นครูบูชาครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ทำงานเสียสละเพื่อพระพุทธศาสนามาทั้งชีวิตเนาะแล้วก็น้องชายติดโชคนะครับที่ดูแลตอนที่ผมอยู่ที่นี่ก็ดูแลผมอยู่นะทั้งองค์ขาวองค์ดำเลยนะครับที่เขาดูแลแล้วก็ญาติธรรมที่รักเมื่อวานนี้มากราบผมร้องไห้เฉยจันหนีใช่ไหมองค์ดำใช่ไหมแกถอดแว่นตาโผล่กอดร้องไห้เลยครับโอ้เสียดายจริงๆมาบวชอีกเถอะเหมือนกันเราก็น้ำตาซึมเหมือนกันนะองค์ขาวไม่อยู่แล้วองค์ดำทำไงวะเนี่ยก็มองสงสารโยมนะเพราะว่าตอนนั้นจัดรายการญาติธรรม2-3 แสนคนนะครับติดตามเยอะมากเลยคือผมจากวัดป่าจริยธรรมกลับบ้านนะบอกว่าอาตมาก็ลากลับบ้านไปเยี่ยมแม่ที่จันทร์พ่อเสียไปแล้วเนาะกลับบ้านเยี่ยมแม่ป่วยไม่สบายนะเขายังร้องไห้ตามเขาไม่อยากให้ผมกลับบ้านนะและบัดนี้เขารู้ข่าวผมศึกนะครับจะขนาดไหนนะครับบางคนร้องไห้ไปรู้ดีอยู่นะผมบอกว่าขอโทษถ้าทำให้ใครน้ำตาเสียนะครับเราก็ยังเสียใจอยู่ในใจว่าเราไปศึกทำไมนะครับแต่เราบอกว่าบุญมันหมดแค่นั้นแต่ถ้าบุญมีอาจจะกลับมาใหม่นะคิดอย่างนั้นไปกราบพระครูอารีเมื่อวานนี้ผมตาซึมนะท่านบอกโอ้เข้าใจกลับมาใหม่ได้เอาแม่มาอยู่วัดเหมือนอาจารย์นิรุตนี่แหละผมก็เอาแม่มาอยู่วัดแล้วก็บวชเลยแล้วดูแลแม่ในวัดนี่แหละไอ้พายญาติโยมก็ช่วยกันท่านก็โอ้พระอาจารย์พระครูอารีผมรักท่านมากเลยเนาะท่านเป็นพระที่ฉะฉานแล้วก็พูดจาชัดเก่งมากปฏิภาณไหวพริบก็ดีความรู้ก็ดีนะครับแล้วก็พระอาจารย์อาคมไปทำงานคู่กันเนาะก็ไปกราบท่านก็เป็นครูบูชาเช้านี้เป็นธรรมรับปรุณจากองค์ดำกันแล้วกันนะครับอันนี้ที่ผมอธิบายไปนะเพียงแค่0.001%นะ0.01%นะที่เหลือ 99.99% เนี่ยอยู่ในหัวผมนี่แหละอยู่ในหัวใจผมนี่แหละนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาอธิบายฉะนั้นคนที่อยากรู้อยากเข้าใจก็ต้องคุยแบบเปิดอกกันนานๆนะผมจะไหลออกมานะครับแต่ถ้าใครมาขัดผมนะแล้วพูดไม่ถูกหูผมเนี่ยธรรมะมันแป๊กเลยมันไม่ออกมาแล้วถ้าไม่เคารพธรรมเนี่ยผมไม่พูดเพราะว่าเป็นการลบหลู่ธรรมเป็นบาปเป็นกรรมกับเขาเพราะธรรมะไม่ใช่ของผมเป็นคนโง่คนหนึ่งนะครับไม่ฉลาดหรอกไอ้ที่มันพูดอย่างนี้ได้มีความรู้เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเอาคำของพระองค์มาแสดงและคำบางอย่างที่เขียนลอยๆแล้วไม่มีพุทธพจน์กำกับเนี่ยนะผมก็ไม่อ่านด้วยเพราะอ่านแล้วกลัวไปผิดคำสอนบิดเบือนคำสอนผมบาปแล้วก็บิดเบือนคำสอนตกนรกด้วยนะครับฉะนั้นผมก็อ่านเดี๋ยวก็รู้ดีอยู่นะความไม่ประมาทเนี่ยก็มาจากว่าอัปปมาโทอมตังปะทังความไม่ประมาทเป็นทางความไม่ตายก็เดาได้ถ้าพูดถึงเรื่องประมาทล่ะก็ปะจุโนมัจจุโนปะทังความประมาทพ้นทางความตายก็เดาได้จากพระสูตรนี้เพราะเรารู้บาลีไงใช่ไหมฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสโยธรรมังปัสสติโสมังปัสสติไงนะโยบุคโลบุคคลใดนะปัสสติย่อมเห็นธรรมังซึ่งธรรมโสบุคโลบุคคลนั้นปัสสติย่อมเห็นมังซึ่งเราตถาคตพระพุทธเจ้าก็แปลภาษาไทยก็คือให้เข้าใจนะมันมีการแปลยกศัพท์อย่างเงี้ยแปลยกศัพท์แปลโดยอัดแปลโดยความเข้าใจแบบชาวบ้านเนี่ยแปลล้มไวยากรณ์เอาให้เข้าใจกันแบบชาวบ้านนะซื่อผู้ใดล่ะเห็นธรรมนะครับผู้นั้นชื่อว่าเห็นพุทธเจ้าเห็นอะไรเห็นอริยสัจตามพระองค์ที่พระองค์ทรงเห็นทุกข์เป็นอย่างไรเห็นสมุทัยขันธ์ห้าเป็นอย่างไรเหตุเกิดทุกข์ของเราเนี่ยพาเราแก่งอมหลังคอมเนี่ยจะไปแบบอาจารย์นิรุตอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นอะไรครับอนิโรธความดับทุกข์พระนิพพานเป็นไงแล้วก็เห็นอะไรครับเห็นทางดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์อริยมรรคองค์8อย่างนี้นะฉะนั้นก็ขอโมทนาสาธุกับครูบาอาจารย์นะครับที่ได้ช่วยงานพระอาจารย์แม็กมาแล้ว
แต่พระอาจารย์แม็กได้ทำหน้าที่ผมยืนขาแข็งมันผมอดนอนทั้งคืนกันนะอาจารย์ผมสอดแจงกันนะแต่พระอาจารย์แม็กครับถ้าท่านได้จำวัดอิ่มตาเดินโปรยปลายสายทานศรัทธาตอนนี้มันช่วยนักดีนะครับผมใช้ท่านไม่ได้หรอกนะแต่ผมใช้บริหารว่าถ้าผมได้เปลี่ยนหรือจะบทบ้างก็ดีเนาะหรือดร.หมอนิวามาแล้วเดินสวยมาแล้วเดี๋ยวให้หมอนิวาได้พูดบ้างผมจะขอพักสมองก่อนบางทีเราพูดมากๆกับทำงานหนักแล้วมันเพลียมาอดนอนทั้งคืนด้วยแล้วมาพูดธรรมะต้องคิดเยอะทำไมต้องคิดเยอะเพราะว่าเรียนมากจริงคิดมากกลัวผิดคำสอนมันจะเช็คมันละเอียดมันเร็วมากนะเหมือนตลาดหุ้นในหัวมันวิ่งกันมาปุ๊บกลัวผิดและบิดเบือนคำสอนเป็นความเสียใจผมมากเรียนมาขนาดนี้ไปบิดเบือนได้ไงครับนะเราก็ต้องรู้นะเรากลัวมีโทษแล้วก็กลัวที่สุดก็คือกลัวคำสอนพระเจ้าถูกบิดเบือนแล้วคนปฏิบัติผิดหลงมรรคผลนิพพานดังนั้นก็ฝากเอาไว้หมอนิวาได้ทำหน้าที่ต่อนะครับนอนไม่หลับเลยคุณนิวาที่มีอุปการะคุณมากตอนดึงก้างปลาจากปากผมแล้วจำมาตลอดชีวิตเลยผมขอบคุณคุณหมอมากนะช่วยผมไว้ปากไปหาหมอเนี่ยก้างปลาติดคอนะเมื่อแต่คุยธรรมะอาจารย์ในรถถามผมแหละกลางปลามันยังเคี้ยวไม่ละเอียดเนาะมันอยู่ในซอกเนี่ยเผลอกลืนครับท่านถามก็ค้างอยู่นะครับไปหาหมอนิวาคีบออกก็เลยเป็นบุญคุณกันมาทุกวันนี้แหละนะครับเชิญคุณหมอนิวาได้ทำหน้าที่ค่ะตรวจให้บุญกุศลหมดเลยนะวันนี้ที่แสดงไปนะครับให้บุญคุณหมอนะมีความสุขความเจริญศาสนายิ่งจะมีดวงตาเห็นธรรมบรรลุผลนิพพานโดยอันเวลาไม่นานนะครับธรรมะทุกประการค่ะค่ะก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็สวัสดีกับญาติธรรมนะคะพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูจริยสารธรรมทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอเราพูดกันอย่างนี้นะคะในขณะที่ทำงานตลอด10 วันลูกศิษย์ใกล้ชิดนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะกัลยาณมิตรเรามีความรู้สึกสูญเสียมาตั้งแต่วันที่18 เมษายนจากการมรณภาพละสังขารไปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมหลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้งหลักแล้วก็ทำทุกอย่างให้งานซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรนะคะในการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูจริยสารธรรมที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านทำประโยชน์คุณูปการเยอะแยะมากมายทุกคนทำด้วยความตั้งใจค่ะจนมาถึงวันนี้วันที่30 เมษายน 2569 12 วันนะคะสำหรับการจัดงานเตรียมงานการประสานงานแล้วการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆฝ่ายใครมาก็ชมบอกว่าระยะเวลา10 วันจัดงานได้ระดับจังหวัดระดับประเทศยกให้แต่วันนี้นะคะเหมือนเราเริ่มใหม่เริ่มจากจุดที่เราเตรียมมาอย่างสวยงามจากพายุฝนธรรมชาติที่สร้างขึ้นนะคะแล้วก็เราเป็นผู้รับผลวันนี้ดิฉันก็พูดจริงค่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะเช้ามาเราก็คงจะต้องมาสู้กันต่อวันนี้ก็ขอให้กำลังใจนะคะขอเป็นกำลังใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นการทดสอบความศรัทธาความอดทนความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่เราจะทำให้งานพระราชทานเพลิงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมที่เราเชื่อและศรัทธาว่าสิ่งนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราได้ทำให้เห็นมันยากกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะ29 พรรษาที่ท่านพระครูจริยสารธรรมท่านได้มีความตั้งใจมุ่งมั่นสร้างคุณงามความดีเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างธรรมทายาทพัฒนาตนทำสร้างวัตถุสถานพุทธสถานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุโบสถที่เรามักจะใช้คำว่ามหาอุโบสถเพราะว่าใหญ่มากนะคะ
เสา112 ต้น ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนได้เริ่มช่วยกันจนเห็นเป็นเสาข้างล่างนี้เป็นการลงทุนลงแรงที่เยอะกว่าข้างบนที่เราเห็น12 เสานี้เป็นอย่างมาก เราเห็นถึงความที่เราจะต้องมีความร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหนกว่าจะได้มาเห็นขนาดนี้นะคะแล้วก็ความตั้งใจที่อยากจะให้เห็นว่าทำอะไรไว้บ้างก็คือเรื่องของพระพุทธจริยธรรมที่ท่านพระครูจริยสารธรรมท่านตั้งใจที่อยากจะให้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจและความเชื่อและศรัทธาต่างๆที่จะประดิษฐานไว้ที่มหาอุโบสถแต่ทุกอย่างก็สิ้นสุดลงนะคะจากการจากไปของท่านแต่เชื่อแน่ด้วยความเมตตาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าความเชื่อและศรัทธาที่แรงกล้าของพุทธศาสนิกชนของลูกศิษย์ลูกหานี่แหละค่ะและกัลยาณมิตรนี่แหละที่เราจะสานต่อทุกอย่างผ่านไปได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นแค่บททดสอบกำลังศรัทธาก็แล้วกันนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ทำมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ดูในหลายๆท่านก็คงดูใน YouTubeไลฟ์ Facebook ไลฟ์นะคะที่ถ่ายทอดสดกันก็จะเห็นซึ่งความตกใจแล้วกันนะคะหลายๆท่านก็คงจะบอกว่าจะไหวไหมเนาะนะคะแต่เช้านี้ก็ขอแรงนะคะจะไหวไม่ไหวก็อยู่ที่แรงนะคะหลายๆท่านที่ทำงานอยู่นะตอนนี้ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยนะคะสำหรับสาธุชนที่อยู่ทางบ้านศิษยานุศิษย์ชลบที่เราคุยกันไว้ว่า6 โมงเช้าเจอกันนะคะก็ขอให้ทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลจราจรนะคะเข้ามาข้างในด้วยก็ได้นะคะมาช่วยกันข้างในว่ามีอะไรที่จะต้องพิจารณาออกแรงช่วยกันออกความคิดสติปัญญาช่วยกันนะคะวันนี้เป็นวันพระราชทานเพลิงแล้วนะคะทุกอย่างจะผ่านไปอย่างสวยงามงดงามสมพระเกียรติที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเมตตาแล้วก็พระราชทานเพลิงศพให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านพระครูจริยสารธรรมที่เราเชื่อและศรัทธาในความดีที่ท่านทำมาในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้นะคะเราจะทำกันเต็มที่แม้ว่าหายใจจะเป็นเฮือกสุดท้ายเราก็ตามนะคะเราต้องมาช่วยกันนะคะจะต้องมาช่วยกันการช่วยกันนี้นะคะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีอาวุธในมือก็ขอให้ดูแลพิจารณาตัวเราว่าตอนนี้เราได้สร้างความเป็นภาระให้ใครไหมนะคะที่หลับที่นอนที่อยู่ที่นั่งนะคะใกล้เก้าอี้นะคะถ้าจะช่วยเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดคลุมผ้านะคะบริเวณข้างๆเก้าอี้อันไหนที่วางยังไม่เรียบร้อยก็ขอความกรุณาช่วยเหลือกันด้วยการจัดนะคะอะไรที่เก้าอี้ที่เราไม่ได้ใช้นะคะก็ขอความช่วยเหลือเก็บขยับไปด้านหลังนะคะดิฉันเห็นเต็นท์ที่พังลงมาเมื่อคืนนะคะก็อย่างโชคดีที่พังอยู่ข้างท้ายไม่ได้พังข้างหน้านะคะอันนี้ก็เป็นความโชคดีในสิ่งที่เราเห็นต้องมองหาสิ่งที่ดีในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอแล้วเราจะมีกำลังใจค่ะวันนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วก็หวังว่าวันนี้งานพระราชทานเพลิงจะเริ่มกิจกรรมจริงๆตอนบ่ายโมงตรงนะคะก็มีพิธีไปตามกำหนดการแล้วก็มีไฟพระราชทานนะคะที่จะมาจุดในงานในการพระราชทานเพลิงเนี่ยเริ่มตอน 14:50 นาทีนะคะดังนั้นเรายังมีเวลาในการเตรียมสถานที่นะคะเตรียมกายเตรียมใจนะคะโรงทานเมื่อกี้ดิฉันขับรถเข้ามาเริ่มเข้ามากันแล้วนะคะเราก็กำลังหาที่ลงดังนั้นวันนี้ถ้าเราเร่งทำช่วยกันแล้วเราก็ไปเตรียมตัวเตรียมใจอาบน้ำอาบท่าแล้วก็
เมตตาตนนะคะ ไปกินข้าวกินน้ำแล้วสัก10 โมงเรามารวมตัวกันก็ยังทันนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลาจากนี้ไปนะคะ6 โมง 6 โมงกว่าไปถึง10 โมงเราจะมาช่วยกันเตรียมในเรื่องของสถานที่ขอความร่วมมือนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาในบริเวณวัดป่าจริยธรรมวันนี้เหมือนเราได้เริ่มต้นใหม่เพราะเราเตรียมแล้วนะคะเมื่อคืนนะคะทั้งพายุทั้งฝนลงมาอย่างหนักอย่างที่เราติดตามและเห็นข่าว เราจึงต้องการนะคะต้องการช่วยกันนะคะเข้ามาแล้วมาดูว่าตรงไหนที่เราจะสามารถช่วยได้โดยเฉพาะเรื่องของการทำความสะอาดจัดงานให้เรียบร้อยพร้อมในงานพระราชทานเพลิงเวลา 12 นาฬิกานี้ทุกอย่างต้องพร้อมหมดแล้วนะคะก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ไปพอดีดิฉันก็ไม่ได้เอารายชื่อมานะคะกำหนดการสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเรื่องของการเตรียมผู้ที่จะวางผ้าบางสกุลนะคะที่จำนวน55 ไตรนะคะเราจะจัดให้มีการนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยใน55 คนอยากจะประกาศชื่อนะคะแต่ว่าไม่ได้เอามาเดี๋ยวให้หมออิฐช่วยนะคะในการที่จะไปเอาค่ะตรงข้างหลังอันเนี้ยค่ะนับออกไปค่ะหรือเราจะเอาด้านข้างตรงนั้นก็กะให้เข้าออกสะดวกค่ะเข้าออกสะดวกนะคะสำหรับการร่วมแรงช่วยกันนะคะจริงๆอยากได้หลายชื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ไปว่าจ้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะขอว่าผู้ที่มีรายชื่อในการวางผ้าแต่จะมีหน้างานอีกครั้งหนึ่งว่ามีหัวหน้าส่วนราชการมีผู้ที่ให้ความดูแลช่วยเหลือทนุบำรุงพระพุทธศาสนามาร่วมงานเราก็จะจัดให้มีการวางผ้าเพิ่มเติมอันนี้ก็อยู่ที่พิธีกรนะคะแต่ว่าใน55 ท่านเนี่ยชุดที่56นี่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะอย่างน้อยนะคะก็อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านพระครูจริยสารธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะคะภาคภูมิใจว่างานพระราชทานเพลิงนั้นมีผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมาเป็นประธานให้นะคะซึ่งนับว่าท่านให้เกียรติกับลูกศิษย์ลูกหานะคะแล้วเราก็ได้ความเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีรับสั่งนะคะให้จัดพระราชทานเพลิงของท่านพระครูจริยสารธรรมสิ่งนี้เป็นความภาคภูมิใจก็ขอให้เรานะคะที่กำลังทำงานแล้วก็อาจจะรู้สึกถึงความเหนื่อยเมื่อคืนเชื่อแน่ว่าบางท่านยังไม่ได้นอนเลยแล้วก็ยังไม่ได้หยุดทำงานเลยนะคะดังนั้นช่วงเช้านี้นะคะที่ท่านใดเข้ามาร่วมงานก็ขอให้ช่วยงานก่อนนะคะอย่าเพิ่งเข้ามาในบริเวณงานเพราะว่าตอนนี้เรากำลังปรับปรุงพื้นที่บริเวณที่จัดพระราชทานเพลิงเพราะเมื่อคืนพายุเข้ามาอย่างหนักอย่างที่เป็นข่าวดังนั้นตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมสถานที่นะคะหากใครเข้ามาที่กำลังแข็งแรงดีนะคะก็มาช่วยดูแลในสถานที่ในโดมที่จัดเก้าอี้มาดูว่าตรงไหนเปียกไหมแฉะไหมผ้าคลุมอะไรอย่างไรเป็นอย่างไรเราจะสามารถช่วยกันในด้านไหนนะคะก็ขอให้มีผ้ามีอะไรมาเช็ดแต่ตรงไหนที่สามารถนั่งได้พักได้นะคะสำหรับคุณตาคุณยายนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่มาแล้วอยากจะมานั่งก็เชิญที่โดมนะคะก็ยังคงนั่งได้อยู่แล้วก็ดูแลตนนะคะขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะขอเน้นย้ำว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้เตรียมตัวกันมา12 วันนะคะตั้งแต่สรีระสังขารท่านมาถึงวัดป่าจริยธรรมแล้วก็มีการประกอบพิธีสวดมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลนะคะสวดพระอภิธรรมในทุกคืนตั้งแต่วันที่18 เมษายนเป็นต้นมาจนวันนี้มาถึงวันที่30 เมษายนระยะเวลาก็12 วันนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดมดงานของวัดป่าจริยธรรมนั้นทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านได้มาพระภิกษุสามเณรท่านก็ช่วยเต็มที่นะคะทั้งแรงกายแรงใจคำแนะนำแล้วก็ปัญหาต่างๆเราผ่านพ้นมาได้จนถึงวันที่30แล้วนะคะวันนี้วันงานที่เราจะแสดงให้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจความสามารถสามัคคีของลูกศิษย์ลูกหาว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วออกมาสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะคิดว่าตอนนี้ก็คงจะมีFacebook ของวัดป่าจริยธรรมก็คือวัดป่าจริยธรรม Facebook Live นะคะแล้วก็อาจจะมีทาง YouTube Live ด้วยก็ถ้าฟังติดตามข่าวนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเชิญมาในงานพระราชทานเพลิงของท่านพระครูจริยสารธรรมที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะคะลูกศิษย์ลูกหาซึ่งถ้าพูดถึงแล้วสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นประโยชน์นะคะคุณูปการมากมายอย่างที่ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้มาแสดงธรรมมากล่าวถึงนะคะสหธรรมิกท่านต่างๆที่เคยร่วมงานกันมาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้สนองงานนะคะดิฉันเองนะคะก็ยังเป็นข้าราชการอยู่แต่ได้รับเมตตาจากท่านพระครูจริยสารธรรมว่าให้มาทำงานในหน้าที่ที่ท่านที่เรามีความสามารถเพื่อประโยชน์ของสาธารณะนะคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเชื่อและศรัทธาเพราะว่าดิฉันเป็นชาวพุทธนะคะชาวพุทธที่พยายามพัฒนาตนนะคะโดยที่เมื่อเรานะคะมีความสามารถมีความพร้อมมีความดีงามแล้วเราก็คอยล้นไปหาคนอื่นๆนะคะความรักความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้โอกาสนั่นคือสิ่งที่เราได้พัฒนาตนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์คนหนึ่งที่ได้ทุ่มเทนะคะเพื่อที่จะช่วยให้งานของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะงานเผยแผ่นั้นสามารถที่จะเพิ่มมากขึ้นแม้จะเกิดจากเราแค่นิดหน่อยนั่นก็คือบุญของเรานั่นคือโอกาสของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้กับเราวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นทำให้เต็นท์พังทำให้เก้าอี้เปียกทำให้งานสะดุดนะคะแต่ละหยุดเราไม่ได้นะคะในการที่จะทำคุณงามความดีนะคะเรายังคงจะต้องจัดและรับผิดชอบกันต่อไปจนกว่าจะถึงเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้นะคะ12 นาฬิกาทุกอย่างพร้อมในโดมบริเวณมหาอุโบสถที่สร้างยังไม่เสร็จ13 นาฬิกาคือเวลาที่เริ่มงานต่างๆนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังที่ได้ดูเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะที่ฝนตกพายุเข้าแล้วก็เห็นความพังนะคะของเต็นท์ของโดมนะคะแล้วก็ต้นไม้ผ้าเพิ่มปิวไปกระจัดกระจายเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนยังทำงานกันอยู่นะคะก็อยากให้เห็นค่ะทุกคนตั้งอกตั้งใจและบางคนยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแล้วก็พูดจริงเลยดิฉันก็นอนไม่หลับกลับไปตั้งแต่3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มนะคะก็พายุมาพอดีนะคะต้องรีบไปปิดบ้านนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ปิดประตูหน้าต่างเดี๋ยวฝนจะเดี๋ยวมันจะเปียกไปหมดนะคะแล้วหลังจากนั้นติดตาม YouTube Facebook นะคะก็ปรากฏว่าตามที่เห็นค่ะแต่ณตอนนี้นะคะเหมือนสิ่งที่พังไปเมื่อคืนตอนนี้สวยมากกว่าเดิมนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะสิ่งที่พังลงไปคือการที่เราจะเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่เมื่อเราได้เรียนรู้สิ่งเดิมว่ามันมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรเราต้องพัฒนาสิ่งไหนให้มันดีขึ้นในสิ่งที่เราทำใหม่ย่อมดีกว่าเดิมเสมอนะคะก็ขอให้เรามีความเชื่อและศรัทธามีความตั้งใจเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือลงมือปฏิบัติค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นผลแล้วนะคะ จากสิ่งที่เราลงมือปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อวานพอฝนหายหน่อยมาลงมือปรับกันมาอีกรอบอะไรอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าจะทดสอบนะคะทดสอบความอดทน ความเชื่อศรัทธา ความเคารพรักนะคะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเต็มที่เหมือนกัน ดังนั้นการแสดงออกวันนี้จึงมีคุณค่าแล้วก็แสดงถึงความสามารถความอดทนของลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดูแลเรานะคะดังนั้นนะคะอุปสมบทคมกิจคะมีที่กวาดขยะไหมคะเห็นพระอาจารย์กำลังหาที่เทกำลังหาที่เทใช่ไหมคะค่ะตอนนี้หลายท่านนะคะกำลังตั้งอกตั้งใจในการที่จะจัดตรงเมนนะคะเมนชั่วคราวที่จะทำพิธีพระราชทานเพลิงสวยงามกว่าเมื่อวานนะคะถ้าหากว่าใครเห็นภาพแล้วก็ได้มาถ่ายรูปเมื่อวานนี้วันนี้พลาดไม่ได้นะคะต้องเชิญนะคะเชิญเลยนะคะว่าวันนี้จะต้องมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะตอนนี้เราได้เตรียมการจัดใหม่สวยกว่าเดิมนะคะด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะคะไม่ได้นอนไม่เป็นไรนะคะแต่ทุกอย่างต้องออกมาสวยสมกับความศรัทธาความเคารพที่ลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนก็จะได้แสดงออกถึงการบูชาคุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะความดีนั้นท่านสอนอยู่เสมอว่าถ้าคิดแล้วให้ทำทันทีเพราะบางทีอาจจะไม่มีโอกาสนะคะท่านพูดอยู่เสมอนะคะท่านพระครูจริยสารธรรมที่พูดใกล้ชิดกับลูกศิษย์ลูกหาหมดงานทำงานแล้วก็ถ้าหากจัดงานใหญ่ใดๆก็ตามนะคะถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหาท้อรวมกลุ่มกันแล้วก็บอกว่าทำไมมันยากมันจะทำได้ไหมนะก็จะโดนดุทันทีบอกว่าถ้ายากแล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดถ้าคิดจะทำนะคะอันนี้ก็เป็นคติธรรมที่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูจริยสารธรรมมดงานของวัดป่าจริยธรรมที่ทำกันมาทำให้งานต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าเราคิดจะทำนะคะแล้วก็เมื่อทำแล้วเนี่ยการทำให้ดีที่สุดนั้นสามารถทำได้ทุกคนแต่ดีที่สุดของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นถ้าคนนี้ทำดีที่สุดในระดับ4คนนี้มีดีที่สุดระดับ5คนนี้มีดีที่สุดระดับ8นะคะก็มาช่วยกันในที่สุดเนี่ยดีที่สุดของเรารวม1 8 5บวก6บวก7บวก8ไปมันก็ได้มหาศาลอันนี้คือสิ่งที่มนุษย์หรือคนเราที่เกิดมาแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ควรจะทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะวันนี้ดิฉันเชื่อแน่ว่าหลายๆท่านอยากจะเห็นว่าเมื่อคืนพายุฝนฟ้าคะนองลงมาอย่างหนักเนี่ยนะคะแล้วเช้านี้เป็นอย่างไรนะคะเข้ามาดูนะคะมาดูแต่ตอนนี้ขอแรงมาช่วยกันก่อนนะคะข้างหน้านะคะดิฉันขับรถเข้ามาก็อย่างที่บอกค่ะมีโรงทานเข้ามากันแล้วนะคะดังนั้นท่านใดที่ยังอยู่บ้านอยู่บอกว่ากินข้าวก่อนไม่ต้องห่วงนะคะออกมาก่อนออกมาช่วยกันก่อนมีอาหารมีโรงทานอย่างมากมายนะคะเป็นโรงทานเป็นงานที่มีโรงทานเยอะมากนะคะแล้วก็ด้วยความที่ท่านพระครูจริยสารธรรมที่ครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะคะท่านเป็นผู้ที่มีปฏิสัมพันธภาพที่ดีกับทุกๆส่วนนะคะกับทุกๆที่นะคะขอให้นิมนต์นะคะไปหมดนะคะแล้วท่านก็ไปพร้อมกับสื่อนะคะก็คือถ่ายทอดสดตลอดนะคะทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นปรากฏแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและนอกประเทศเลยนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันอยู่กองอำนวยการนะคะเล่าให้ฟังว่ามีญาติธรรมมีลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มาจากสิงคโปร์นะคะบอกว่าได้รับฟังข่าวจองเครื่องแล้วก็บินมาเลยนะคะมาทั้งครอบครัวด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็บอกจะมาร่วมงานพระราชทานเพลิงนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่ากัลยาณมิตรพุทธศาสนิกชนนั้นทั้งใกล้และไกลที่ได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมใช้ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในการดำเนินชีวิตแ
แก้ปัญหาชีวิต แล้วเขาก็พบว่าความสุขเกิดขึ้น ผ่านพ้นปัญหาชีวิตไปได้ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นั่นคือประโยชน์และสิ่งที่ชาวพุทธได้จากการนำหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้นะคะ ดังนั้นครูบาอาจารย์ของเราก็คือท่านเป็นสื่อกลางท่านได้เสียสละนะคะทุ่มเทตัวเองนะคะตลอด29พรรษาเนี่ยเรายังคิดจะออกกำลังกาย21วันนะต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่ดีนะดิฉันเองนะเป็นพยาบาลนะแถมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษอีกนะคะยังทำไม่ได้เลย21วันนะคะทำได้แค่5วันนี้ก็เริ่มจะเหนื่อยจะท้อแล้วนะคะแต่นี่คือสิ่งที่เป็นปฏิปทาของท่านพระครูจริยสารธรรมท่านอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนามาถึง29พรรษาและสิ่งที่ท่านตั้งใจและทำมานั้นนะคะนอกจากคิดถึงเรื่องของธรรมะจะต้องไปถึงทุกคนที่บ้านโดยไม่ต้องมาวัดเห็นความคิดนี้ของท่านแล้วก็มองเห็นถึงวิสัยทัศน์ความคิดที่แตกต่างนอกกรอบและยาวไกลนะคะท่านก็ได้ตั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยคลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นเพื่อที่จะนำธรรมะนั้นเข้าสู่จิตใจของคนทุกเพศทุกวัยที่บ้านโดยไม่ต้องมาวัดเห็นไหมคะสาธุค่ะหาวิวีนะคะวิวีค่ะมีผู้ที่เอาผ้าอันนี้ค่ะเพื่อนมีศรัทธาทำอะไรนะคะย่าเทียมนึกไม่ออกเนื่องจากไม่ได้นอนนะคะเอาย่าเทียมมานะคะจะช่วยพิจารณาเอาไว้ตรงไหนให้สวยงามมาเพิ่มเติมนะคะมาเพิ่มเติมให้สิ่งที่เราทำวันนี้สวยงามสมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกอย่างวันนี้ก็ขอด้วยความเรียบร้อยนะคะสำหรับท่านใดที่มาร่วมงานจะต้องแต่งกายเรียบร้อยไว้ทุกนะคะหมายความว่าชุดสีขาวนี่แหละนะคะเสื้อขาวผ้าถุงดำหรือผ้าถุงสีที่มันไม่ฉูดฉาดนะคะแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยนะคะสำหรับ55ท่านที่จะวางผ้าบางสกุลนะคะก็จะมีเก้าอี้จัดไว้ให้ตอนนี้ยังขอรายชื่อกับหมออิฐอยู่นะคะจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์แล้วก็จะจัดเตรียมเพื่อความเรียบร้อยนะคะจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้วางผ้าบางสกุลในพิธีพระราชทานเพลิงศพทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกท่านที่มาเนี่ยมาด้วยความศรัทธามาด้วยความรักมาด้วยความเชื่อและศรัทธาว่าท่านพระครูจริยสารธรรมท่านได้ทำประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อกัลยาณมิตรพุทธศาสนิกชนนี่แหละนะคะอย่างมากมายวันนี้จึงมาอยากจะมาส่งท่านมาตอบแทนคุณท่านนะคะท่านจึงได้มารวมตัวกันในวันนี้นะคะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยในพิธีเนี่ยมอบจึงให้55ท่านนี้เป็นตัวแทนนะคะเป็นผู้แทนนะคะซึ่งเราก็คัดเลือกมานะคะจากผู้ที่เป็นอุปถัมภกของวัดป่าจริยธรรมนะคะไม่ว่าจะมาช่วยในเรื่องของปัจจัยต่างๆทำให้งานเผยแผ่สามารถสำเร็จลุล่วงไปสามารถการจัดสถานที่สร้างสิ่งต่างๆของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยให้พร้อมในการที่จะไว้ต้อนรับสาธุชนเราก็ไม่ได้คิดว่าวัดจริยธรรมจะมีผู้ที่มารู้จักมากขนาดนี้นะคะถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่ได้รับการติดตามทางวัดป่าจริยธรรม Facebook นะคะวัดป่าจริยธรรม Official นะคะหรือFacebook ของวัดป่าจริยธรรมก็จะเห็นซึ่งพัฒนาการนะคะจากฝั่งของ
ศาลาพุทธังกรที่ยังไม่มีหลังคาเป็นร่มเงาร่มไม้ ปูพื้นด้วยฟางข้าวจัดปฏิบัติธรรมนะคะตั้งแต่ปีแรกที่ท่านได้มาอยู่โดยมีท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือท่านอาจารย์ท่านมหาลัมพันธ์ปุญญมโนนะคะเป็นพี่เลี้ยงหลักเลยนะคะได้ช่วยร่วมสร้างมาจัดปฏิบัติคอร์สเข้มทุกวันที่1 ถึง 7ของทุกเดือนด้วยนะคะจัดอย่างสม่ำเสมอมาไม่ได้ขาดนะคะเจอปัญหาอุปสรรคต่างมากมายท่านก็ยังผ่านมาได้นะคะเชื่อแน่ว่ากว่าระยะเวลาที่ท่านได้ทำงานในด้านพระพุทธศาสนานั้นปัญหาท่านมากกว่าที่เราเจอในวันนี้นะคะวันนี้แค่เราเจอพายุฝนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยนะคะเราป้องกันไม่ได้เนาะเราได้แต่แก้ไขตามเหตุการณ์หน้างานสถานการณ์นะคะซึ่งวันนี้ตอนนี้เรากำลังร่วมแรงร่วมใจกันอยู่นะคะอยากให้ท่านผู้ฟังที่บ้านที่ยังอยู่บ้านอยู่มาเห็นนะคะตอนนี้เมนชั่วคราวนะคะที่เห็นเมื่อวานนะคะวันนี้เปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยจากพายุที่เจอเมื่อคืนนะคะสวยกว่าเดิมนะคะมาดูกันนะคะแล้วก็บริเวณโดยรอบนะคะแม้ว่าเต็นท์ตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือกระเช้านะคะต้องฝากไปยังท่านปลัดเทศบาลนาดอกคำนะคะผู้ซึ่งท่านได้ส่งกำลังนะคะมาช่วยเราตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะในการทำงานแล้วก็ผูกผ้าเพื่อความสวยงามเพื่อความสมพระเกียรติที่ท่านที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านได้ให้พระราชทานเพลิงมาให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะคะตอนนี้ยังต้องการลดกระเช้าอย่างด่วนนะคะเพราะว่าผ้านั้นตกหย่อนลงมาไม่เป็นระเบียบนะคะแต่เราก็มันอยู่ส่วนสูงด้วยนะคะบันไดสูงก็ไม่มีจึงขอกระเช้านะคะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านคะก็อยากจะให้มาเห็นกันแล้วก็ท่านที่อยู่ภายในงานวันนี้ด้วยนะคะเมื่อมาแล้วนะคะนอกจากจะมาดูก็อยากให้มาช่วยนะคะช่วยดูแลในจุดที่ยังไม่มีใครทำหรือตรงนี้ควรจะปรับใหม่ไหมควรจะทำอย่างไรให้มันสวยงามนะคะหรือถ้าหากว่าเราทำอะไรไม่ได้นะคะโดยเฉพาะพ่อแม่คุณตาคุณยายที่สังขารไม่ได้ให้เอื้ออำนวยนะคะเราก็มีสถานที่ในโดมนะคะมีเก้าอี้จัดไว้ก็สามารถมานั่งพักนั่งดูได้นะตอนนี้นะคะแต่พิธีจริงๆเนี่ยวันนี้ทั้งวันนะคะก็สามารถวางผ้าบางสกุลนะคะนะคะในช่วงของการปรับสถานที่แก้ไขตามสถานการณ์ที่เราโดนสิ่งที่ธรรมชาตินะคะธรรมชาติมาทดสอบไม่ได้ลงโทษอะไรเราหรอกนะคะแค่มาทดสอบขอบคุณค่ะความเชื่อความศรัทธานะคะความเก่งของลูกศิษย์ลูกหานะคะมดงานนะคะรวมถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนี่แหละนะคะว่าวันนี้แม้ว่ามีภัยธรรมชาติที่เขาเรียกกันนะฝนตกนะจริงเราก็อยากจะให้ฝนตกเพราะว่าหลายวันมาเนี่ยแดดจัดมากนะคะมดงานบางท่านนี่หน้าดำแล้วนะต้องเสร็จงานต้องไปพอกครีมอย่างใหญ่กันเลยนะคะก็คงจะเหนื่อยพอสมควรแต่ณวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังวันนี้วันสุดท้ายที่เราจะเริ่มมีพิธีแล้วในเวลา 13 นาฬิกาเราได้รับเกียรติจากผู้ราชการจังหวัดเลยท่านชัยพจน์จรูนพงศ์ที่จะมาเป็นประธานให้
นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้พุทธศาสนิกชน ทุกท่านที่เราจะมาร่วมงานกันนะคะ ดังนั้นนะคะอาจารย์จะพูดต่อใช่ไหมคะ บิณฑบาตแล้วค่ะตอนนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ อาจารย์จะพูดไหมคะมีไมค์อีกอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวรอก่อนก็อนุโมทนาบุญกับโยมที่วานะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้ต่างไม้ต่างเบอร์นะมีต่างหลายจากสถานที่แต่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อจะทำเทิดทูนบูชาคุณของพระหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมนะเรียกว่าเอาบุญส่งท่านเอาคุณความดีส่งท่านถ้าพระอาจารย์ท่านรับรู้ท่านคงจะปลื้มนะปลื้มในความสามัคคีนะสามัคคีของลูกศิษย์ลูกหาความรักนะความกตัญญูของลูกศิษย์ลูกหากตัญญูคือรู้คุณนะท่านมีคุณเราก็รู้คุณท่านเราอยากจะทำเพื่อท่านอันนี้เรียกว่ากตัญญูเนาะทั้งทิศโชควีวีก็ไม่ได้นอนเนาะเห็นลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่เล็กๆน้องจุนเติ้ลแต้วโอ้แนนไผ่แล้วก็ญาติธรรมหลายคนหลายท่านคุณหมอที่วาพ่อปกป้องโยมยุ้ยทางโน้นโอ้โยมปางหลายๆคนเนาะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็มีความพ่อน้องจุนแม่น้องจุนก็ทุกคนน่ะมีความสามัคคีปองดองแล้วก็มีความรักในพระอาจารย์นิรุตหรือว่าหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมตอนนี้เหลือเวลาประมาณ10 นาทีนะครับเช้านี้ญาติโยมก็ได้เตรียมที่จะใส่บาตรนะครับช่วงประมาณ7 โมงเช้าก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์คณะพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรนะครับบิณฑบาตเวลาตอนนี้เวลาเหลืออีกประมาณ8 นาทีสำหรับญาติโยมที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามาสู่สถานลานเมรุชั่วคราวที่จะถวายเพลิงเนาะเป็นงานพระราชทานเพลิงที่ได้รับความเมตตาจากพ่อหลวงหรือว่าในหลวงท่านพระราชทานเพลิงเพื่อจะเผาสรีระของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโลหรือว่าหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมก็ขอประชาสัมพันธ์กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ช่วงเวลาประมาณ7 นาฬิกานะครับเราก็จะร่วมกันตั้งแถวที่เต็นท์ที่อุโบสถเพื่อจะบิณฑบาตรักษาข้อวัดข้อปฏิบัติของครูบาอาจารย์พระอาจารย์ท่านทำไว้เราก็รักษาเอาไว้นะครับนิมนต์ที่ ใครรูปไหนยังไม่ได้ฉันข้าวต้มนะครับก็นิมนต์ที่อาคารอเนกประสงค์นะเดี๋ยวได้ฉันข้าวต้มนะฉันข้าวต้มเสร็จแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ7 นาฬิกาก็ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศมาจากกรุงเทพเชียงใหม่กาฬสินธุ์ขอนแก่น101หนองคายเรียกว่าทั่วประเทศอุดรธานีด้วยความรักนะครับความรักความงามด้วยน้ำใจที่พระอาจารย์ท่านได้มีให้กับบรรดาครูบาอาจารย์กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยความงามของใจนี่มันงดงามงามใดเล่าท่านบอกเกิดน้ำผุดผ่องใดเกิดจ้ากว่าใจใสกว้างใดหนอพอเทียมได้กับห้องใจมีบ้างไหมเกินใจนี้มาเอ่ยอิงนะหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากฉะนั้นว่าสิ่งไหนที่ทำด้วยใจเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีค่านะเป็นสิ่งที่มีค่านะครับหรือว่าศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะว่าคนที่ศรัทธาได้ก็คือมองเห็นประโยชน์มองเห็นคุณนะสมัยนั้นอาตมาอยู่ที่วัดน้ำมันหมดก็นึกถึงกรของครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านพูดได้ดีมากนะ
ว่าหมดน้ำไม่เป็นไรน้ำใจยังอยู่หมดน้ำเพียงชั่วครู่น้ำใจอยู่ไม่เป็นไรหมดน้ำเพียงชั่วคราวก็ยังพอจะหาได้ใหม่แต่ถ้าหมดน้ำใจหาได้ใหม่ยากจริงๆนะครับแต่ว่าน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญการที่ครูบาอาจารย์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเดินทางมาในวันนี้ก็มาบอกถึงความมีน้ำใจที่มีให้แก่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมมีให้แก่ลูกศิษย์ลูกหามีให้แก่ญาติโยมวัดป่าจริยธรรมตัวกับผมเองก็เห็นครูบาอาจารย์มาเยอะผมก็ดีใจเห็นญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันส่งท่านนะแต่ว่าท่านไม่ได้ไปไหนนะมีพระหลายรูปครูบาอาจารย์หลายองค์ท่านก็มาพูดมาคุยกับอาตมาว่าผมเหมือนฝันไปผมในความรู้สึกผมเนี่ยพระอาจารย์ท่านยังไม่ได้มรณภาพจริงๆก็ท่านก็ละร่างกายเนี่ยแต่ว่าคุณความดีแล้วว่าจิตใจของท่านก็ยังอยู่สิ่งที่ท่านทำเอาไว้ก็ยังอยู่นี่คือความดีนะครับเห็นญาติโยมมาจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่างฝ่ายต่างคิดว่าเราจะทำให้ท่านเราก็มีความปองดองสามัคคีกันนี่แหละมันจึงเป็นเหตุให้เกิดความสุขมันจึงเกิดเป็นบุญนะครับนะบุญเป็นชื่อของความสุขการมาอยู่ร่วมกันเยอะๆนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรักษาใจของเราให้อยู่เป็นให้สงบแล้วก็ให้เป็นบุญเพื่ออะไรเพื่อจะใช้บุญนี้หรือว่าเพื่อจะน้อมบุญนี้นะหรือว่าเพื่อจะถวายบุญนี้แก่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมเป็นเหตุพระอาจารย์ท่านเป็นเหตุให้พวกเราได้สร้างกุศลนะการจากไปของท่านเป็นเหตุให้พวกเราได้มาสร้างกุศลร่วมกันพระอาจารย์ท่านให้พวกเราร่วมกันสร้างคุณความดีจนวันสุดท้ายก่อนที่จะเผาสรีระของท่านก่อนสรีระของท่านนั้นจะสูญหายกลายเป็นเท่าฐานอันนี้ก็คือธรรมชาติของร่างกายอันนี้ธาตุดินก็สู่กับธาตุดินธาตุน้ำก็สู่ธาตุลมก็ไปสู่ธาตุลมธาตุไฟก็ไปสู่ธาตุไฟธาตุดินก็จะกลับสู่ธาตุดินเรียกว่าวันนี้เราจะมาส่งท่านจากรูปประกายสุดท้ายก็กลายเป็นธาตุดินที่นอนทับถมซึ่งแผ่นดินเหมือนกันหมดเนี่ยอันนี้ก็ว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันก็คือความแก่ความเจ็บความตายสิ่งที่ช่วยกันไม่ได้ก็คือความเก็บความแก่ความเจ็บความตายฉะนั้นว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับญาติโยมที่ยังไม่มาก็เข้ามานะตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็มาเยอะแล้วขอกราบราธนานิมนต์นะครับราธนานิมนต์ห่มผ้าแล้วก็เราจะได้ร่วมกันบิณฑบาตในช่วงเช้าก่อนที่จะบิณฑบาตนะโยมหมอที่วาก็จะมีการไหว้พระสมาทานศีลแล้วก็ถวายทานให้เสร็จเลยให้พรให้เสร็จแล้วก็บิณฑบาตแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พิจารณาอาหารนิมนต์ที่นี่แหละนะครับนิมนต์ที่นี่เลยนิมนต์นะครับนิมนต์เข้ามาสู่เต็นท์พอจะนั่งได้อยู่นะครับครูบาอาจารย์เข้ามาสู่เต็นท์เพื่อจะได้ร่วมกันไหว้พระแล้วก็สมาทานศีลแล้วก็ให้พรเลยนะครับให้พรแล้วก็ออกรับบิณฑบาตนะเหมือนทุกวันที่ทำนะครับเหมือนทุกวันที่ทำครูบาอาจารย์ถ้ารูปไหนสะดวกนะครับรูปไหนสะดวกก็ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับส่วนรูปไหนที่มีภาระหน้าที่ครูบาอาจารย์ที่มีภาระหน้าที่ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านทำภาระหน้าที่ได้เพราะว่าก็ได้ช่วยกันเตรียมสถานที่ช่วยกันเตรียมสถานที่ตั้งแต่เช้าเลยครับเพราะว่าพายุฝนกระหน่ำลงมาก็เหมือนโยมหมอที่วาพูดนั่นแหละเป็นการทดสอบกำลังใจของลูกศิษย์ลูกหา
แต่สิ่งที่เสียไปนะสิ่งที่ได้ใหม่มานะมันงดงามกว่าเดิมนะใช่ว่าในโลกไปเนี้ยเวลาเราสูญเสียสิ่งใดไปเราก็จะไปเศร้าโศกเสียใจเลยบางครั้งเราอาจจะได้สิ่งที่งดงามมากกว่าเดิมเหมือนที่จะประชุมเพลิงหรือว่าถวายเพลิงหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมในวันนี้พอตื่นมาตอนเช้าก็งดงามมันเมื่อคืนนี้อาตมาก็ไปดูทีมงานจัดดอกไม้ว่าเป็นยังไงบ้างทีมงานก็บอกว่ายังไงก็ต้องทำให้เสร็จภายในคืนนี้พระอาจารย์โอ้สุดยอดนะ
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์แสงทองร่ำไรในยามอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไป แต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจ ให้ระลึกถึงพระเมตตา แผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไป ด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคม 2569 ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิ ราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือน
ชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนัก เพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่น แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผา เราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ห่างไกลมะเร็งปอด สุขภาพก็ดี มันคือที่สุดแล้ว ราชินีจงเป็นอมตะ ราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะ ไปเอาธูปมา แต่ไม่ต้องจุดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้ว มันจึ้งมาก ไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วน ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์อบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคต
นงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีนักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีกหมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้นถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียง
งคืนธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจ จงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน คนดี ผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่าน พร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้ว กราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพระสยามเทวาธิราช พระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้น ขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อย และท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเน้อเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรมสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเน้ออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาเจ้าคณะอำเภอฝาง วัดวาอารามเรื่องร้องพ้องฟ้าสืบสานนานมาล้านนาแดนไทยวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวกเล่าขานกันมานานไกลศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไกลนามอุดมก้องไปสมในฉายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธรวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จาก
วัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้านายบุญธรรมสาขาหลวงบวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษาศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่30เดือนเมษายนพุทธศักราช2569ซึ่งตรงกับเดือน6ใต้เดือน8เหนือขึ้น14ค่ำวันนี้เป็นวันโกนเป็นวันแต่งวันดาวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระวันศีลเดือน8เพ็งแล้วก็ตรงกับเดือน6ใต้วันพระวันศีลนั่นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลายก็พึงสำนึกและสังวรอยู่ในจิตในใจว่าวันนี้เป็นวันพระวันศีลอย่าทำอันอย่างที่มันเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็การทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมทำอันอย่างที่มันเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาแก่วัดวาอารามเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นทุกวันพระวันศีลเราก็ร่วมด้วยช่วยกันบางวัดนี่เปิ้นก็จะจัดทำบุญใส่บาตรตลอดทั้งปีคือไปทำบุญตักบาตรที่วัดแต่บ่ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ประการใดบอกว่าเปิ้นงดการฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกับการช่วงเข้าพรรษาก็ไปใส่บาตรญาติปกรับศีลรับพรจากสังฆประสงค์แล้วก็กลับบ้านไผ่บ้านมันนี่เป็นส่วนที่เขามีวัดประจำท้องถิ่นประจำชุมชนเพื่อจะให้ญาติโยมได้ไปเยี่ยมวัดเยี่ยมวาแห่งประการหนึ่งเราบ่ได้ไปวัดเราก็อาจจะไปทำบุญแก่สังฆประสงค์สามเณรที่ออกรับบิณฑบาตตามในเขตท้องที่ที่มีการบิณฑบาตโปรดสัตว์ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ไปใส่บาตรญาติปกกันได้นี่การแสดงออกซึ่งเป็นวันพระวันศีลวันพรุ่งนี้วันศุกร์เป็นวันที่1ของเดือนพฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติญาติโยมเปิ้นกำหนดเอาวันที่1พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันแรงงานแห่งชาติวันแรงงานแห่งชาตินั่นก็ถือว่าชาติเราจะมีการทำการงานเกษตรอุตสาหกรรม
การที่มีแรงงานก็เปิ้นให้หยุดกันวันพรุ่งนี้นะวันแรงงานแห่งชาติก็จะได้อยู่กับบ้านกับจองกับลูกกับเต้ากับสถานที่เป็นวันแรงงานแห่งชาติวันที่1 เดือนพฤษภาคมแล้วก็วันนี้วันที่30เป็นวันสิ้นเดือนและทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าดินฟ้าอากาศก็จะมีฟ้าฝนตกลงมาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางจะมีพายุลมแรงบางที่แต่เมื่อได้รับฟังคำประกาศได้ก็ต้องระมัดระวังกันมันจังมาบ่แรงเนาะฟ้าฝนที่มาบ่แรงเราบ่จำเป็นจะออกบ้านไปไหนเมื่อฟ้าฝนลมแรงก็อยู่กับบ้านกับจองและดูแลสัตว์เลี้ยงที่เป็นวัวเป็นควายเป็ดไก่หมูหมาอย่างต่างๆที่มันจะได้รับผลกระทบดูแลให้เกิดความเรียบร้อยตลอดถึงผักที่เฮาปลูกเฮาฝังสิ่งใดที่จะป้องกันก็ช่วยกันดูแลพอกอยนี่คือจะมีฟ้าฝนลมแรงอยู่ในช่วงวัน2 วันเนี่ยญาติโยมเพราะเข้าเดือนพฤษภาแล้วพฤษภานี่เดือน9นะเดือน9พฤษภาแล้วก็วันที่1เนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติก็หยุดงานกันวันแรงงานวันเสาร์วันอาทิตย์และวันที่4เนี่ยเป็นวันชัดมงคลเป็นวัดชัดมงคลก็เป็นวันสำคัญอย่างวันหนึ่งสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นวันชัดมงคลก็หยุดหลายวันญาติโยมหยุดหลายวันอันนี้ก็เกี่ยวกับกิจการงานทางบ้านทางจองของเฮาวันนี้ได้มาพบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็จะเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เอาที่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะแปลว่าสภาวะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นสภาวะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นสภาวะธรรมะที่เกิดขึ้นที่เป็นธรรมชาติแม้แต่ในตนตัวเฮาก็เป็นธรรมะเป็นสังขารธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่พระพุทธเจ้าว่าธรรมะสภาวะธรรมทั้งปวงน่ะใบควรยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะอยู่อย่างเก่าอย่างเดิมบ่เปลี่ยนแปลงญาติโยมบางคนเนี่ยถือว่าอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะบ่เปลี่ยนแปลงแม้แต่ว่าสังขารตัวเฮาก็เหมือนกันสังขารที่มีวิญญาณคลองบ่มีวิญญาณคลองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นใกล้ๆตัวเฮาเนี่ยนะญาติโยมตัวเฮา
เอาเกิดมาตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่เด็กแต่หนุ่มตั้งแต่วัยกลางคนและก็วัยสุดท้ายเรียกว่าปัจฉิมวัยเนี่ยวัยสุดท้ายนี่ปัจฉิมวัยตั้งแต่อายุ60 ปีขึ้นไปถึง80 ปีทุกวัยนะมีการเปลี่ยนแปลงสรีระร่างกายของเฮาตอนเป็นหนุ่มเป็นบ่าวเป็นเตียวเป็นสาวแต่ก่อนบ่เคยเจ็บบ่เคยปวดอันยังก็มั่นคงแข็งแรงผมก็ดำเหมือนปีกแมลงผู้เขี้ยวฟันเฮาก็เต็มปากเต็มหยังกินยังก็ดีดูดีลำเนื้อหนังมังสังก็เต่งตึงไปหมดนี่หลังจากนั้นมาอายุย่างเข้า50เนี่ยญาติโยม50เริ่มจะเปลี่ยนแปลงแหละผมที่เคยดำก็กลับขาวตาที่เคยยาวก็กลับสั้นเขี้ยวที่เคยมั่นก็กลับคอนหนังเคยตึงก็หย่อนยานไปตามกาลและเวลาจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยบ่มีเกสรนี่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันหมดเนอะเราจะไปอวดตนอดตัวว่าบ่เจ็บบ่เป็นบ่ไข้บ่เมื่อยนี่อวดตนตัวบ่ได้ญาติโยมมันเป็นธรรมะมันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับมนุษย์โลกที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติการดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องมาดูและก็พิจารณาปลงปล่อยวางเป็นสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงบ่ควรไปยึดมั่นถือมั่นบ่ควรไปยึดมั่นถือมั่นตามหลักของธรรมชาติสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะเปลี่ยนแปลงเขาก็นึกไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ญาติโยมมันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดบอกว่าคนยากคนจนคนมั่งคนมีคนฉลาดคนโง่คนบ้าใบสึงตึงเหมือนกันหมดนะเอาบ่ได้อวดตัวว่าบ่เป็นอย่างบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่เปลี่ยนแปลงนี่อดตนตัวบ่ได้เนอะญาติโยมเพื่อปลงปล่อยวางเมื่อสภาวะธรรมความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยปลงปล่อยวางบางครั้งโอกาสและเวลาเราเอาตนตัวเฮาไปแยงกระจกดูโอ้ญาติโยมหางตานี่ก็มีรอยตาก็โลกโบขึ้นไปผมบนหัวก็เงางอกนี่โอ้มันเป็นสภาพอย่างนี้นะมันบ่สามารถที่จะต่อต้านธรรมชาติได้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์โลกทุกคนที่เกิดมาแม้แต่สิ่งที่บ่มีวิญญาณก็เหมือนกันอย่างที่อยู่ที่อาศัยวัดวาอารามสถานการศึกษาถนนหนทางทุกอย่างจะต้องมาบูรณะจะต้องมาปลดมาแปลงมาซ่อมมาแซมญาติโยมนะมาซ่อมมาแซมอันนี้เป็นหลักของธรรมะนะสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นสิ่งที่มีวิญญาณคลองก็ตามบ่มีวิญญาณคลองก็ตามมันจะต้องเป็นไปในลักษณะพระไตรลักษณ์พระไตรลักษณ์เนี่ยลักษณะของเกิดขึ้น3ประการคือเป็นอนิจจังสภาพบ่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นทุกข์เมื่อเป็นอนัตตาเป็นของบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนเดี๋ยวว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มองเห็นพระไตรลักษณ์เนี่ยญาติโยมอย่างเฮาไปปฏิบัติธรรม
ที่วัดวาอารามที่สำนักใหญ่ๆถ้าปฏิบัติธรรมจิตใจนิ่งสงบเปิ้นว่าเขาจะมองเห็นไตรลักษณ์พระไตรลักษณ์มองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของตนของตัวบ่จริงแท้แน่นอนมีการเกิดขึ้นมีการแปรปรวนแล้วก็มีการดับสลายไปในที่สุดเป็นอนิจจังเป็นสภาพบ่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นของบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดขึ้นกับจู้ผู้จู้คนตราบใดเมื่อใดเฮายังติดข้องอยู่ในสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงบ่ปรงตกบ่ปรงตกบ่นึกถึงพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาตราบนั้นเมื่อนั้นเขาก็จะจมทุกข์ปักทุกข์อยู่ในจิตในใจทุกข์เพราะเกิดเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายทุกข์เพราะความพัดภาคทุกข์เพราะความเศร้าโศกทุกข์เพราะเสียอันตินเป็นสิ่งที่หักไปเป็นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันหมดนะปัญหาก็คือความทุกข์ปัญหามีสองอย่างปัญหาภายในและปัญหาภายนอกปัญหาภายในของเฮาก็ที่มีกิเลสเกาะกลุ่มอยู่ในจิตในใจซึ่งประกอบด้วยโลภโกรธหลงนี่ปัญหาภายในเขาแกะบ่จ้างแก้บ่จ้างบ่แก้ไขจ้างนี่มันก็จมปักทุกข์อยู่ตลอดเวลานี่ปัญหาภายในปัญหาภายนอกปัญหาที่มากระทบทางอินทรีย์ทั้งหกของเฮาตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะที่มากระทบเนี่ยสิ่งใดที่มากระทบอย่างตากระทบกับรูปหูกระทบกับเสียงจมูกกระทบกับกลิ่นลิ้นกระทบกับรสกายได้กระทบกับสัมผัสสี่ที่เป็นได้มาสัมผัสเรียกว่าโผฏฐัพพะอายตนะภายในกระทบกับอายตนะภายนอกการกระทบเรียกว่าสัมผัสเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นวงจรแห่งความทุกข์ปัทโธเป็นวงจรแห่งความทุกข์ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานเป็นความยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นเมื่อตายกตัวอย่างเมื่อตาสัมผัสกับรูปสวยก็ตามรูปบ่สวยก็ตามจะได้ไปปรุงแต่งเป็นเวทนาอย่าไปน่าเกลียดน่าจะไปยินดีสีไขกับรูปที่มาสัมผัสกับตารู้ว่านั่นเป็นรูปบ่ปรุงแต่งบ่เกลียดบ่จังบ่ฮักบ่ชอบเนี่ยอยู่ตรงกลางในที่ตาได้สัมผัสนี่เป็นสิ่งสำคัญในญาติโยมก้อยฝึกก้อยฝนก้อยประพฤติปฏิบัติไปคนเฮาเกิดมาเนี่ยมีปัจจัยได้รับการกระทบตั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันหมดแต่เฮาจะมีปัญญาแก้ไขบ่ให้เกิดเวทนาบ่ให้เกิดมีการทุกขเวทนาสุขเวทนาเวทนาเนี่ยเป็นตัวปัจจัยปรุงแต่งสำคัญเฮาดับที่เวทนาเนี่ยมีปัญญารู้ตันแจ้งโดยสติโดยปัญญาโดยวิปัสสนาไปดับที่เวทนาเนี่ยเราก็บ่สามารถที่จะเกิดความวงจรแห่งความทุกข์ได้อันนี้ฝากไว้
ฝากไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสภาวะธรรมตัวเองก็เป็นสภาวะธรรมข้างนอกกายเฮาก็เป็นสภาวะธรรมสิ่งแวดล้อมก็เป็นสภาวะธรรมสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงและดับสลายไปในที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยญาติโยมนะคือพิจารณากันบ่อยๆพิจารณากันเนืองๆเขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังสภาพบ่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นของบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนเมื่อเขาบ่ยึดมั่นถือมั่นบ่โลภบ่อามเบียดบังในชีวิตจนเกินไปเขาก็มีความทุกข์น้อยความทุกข์น้อยความสุขก็จะเริ่มมีอย่างนี้เป็นต้นเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางได้มาปะมาพบญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงวันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะว่านะคะขอเชิญญาติโยมสาธุชนได้ฟังธรรมเนอะทุกวัน7 โมงเกิงถึง8 โมงก็จะมามาจาพบปะตีขึ้นวิทยุ 88.50 จากวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝางก็จะแผ่เครือข่ายไปทั่วหลายจังหวัดแล้วก็วันศุกร์นี่ก็จะได้มาปะพบญาติโยมทั้งภาคเจ้าภาคค่ำก็ตั้งแต่20 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง10 โมงในช่วงนั้นก็จะมีธรรมะมามาฝากแล้วก็มีการทำน้ำพระพุทธมนต์ออนไลน์ฝากไปคือพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อยู่สุขวันใจตามอัตภาพชีวิตที่มีอยู่นี่ก็ติดตามรายการทุกวันศุกร์ทุกเช้าตั้งแต่7 โมงครึ่งถึง8 โมงทุกวันโอกาสวันนี้ก็เวลาก็หมดเวลาก็ขออำลาพาจากญาติโยมท่านสาธุชนไปก่อนขอความผาสุกความมีธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านรายการธรรมะประทีปส่องตางต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาโดยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร ให้เชื่อขอให้เชื่อกู้ภัยและชลบนะคะเพราะว่ามันจะมีบางจุดที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะให้จอดรถแต่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะจุดที่เตรียมไว้อาจจะไม่พร้อมนะคะเข้าไปจอดรถอาจจะติดได้ดังนั้นขอให้เชื่อนะคะเชื่อชลบเชื่อกู้ภัยเชื่อทีมจัดจราจรนะคะว่าตรงไหนจอดได้ตรงไหนเข้าได้ตรงนี้ควรถอยถ้าอย่างนั้นแล้วจะมีปัญหาเรื่องของรถติดเพราะดินของวัดป่าจริยธรรมนั้นเป็นดินร่วนนะคะแล้วก็เป็นดินแดงๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นโคลนถ้าถูกน้ำอันเนี้ยเรารู้ปัญหากันดีดังนั้นคนที่รู้ปัญหาดีคือชลบกู้ภัยจราจรนะคะก็ขอให้เชื่อทีมนะคะว่าจอดตรงไหนไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่าสวนลูกศรนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของรถติด
วันนี้นะคะจริงๆแล้วทีมงานที่เตรียมงานไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้คำแนะนำแล้วก็มาอยู่ด้วยกับเราตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่18นะคะจนมาถึงวันนี้วันที่30นะคะท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็เราก็เตรียมสถานที่คิดว่าพร้อมประมาณให้ 90% ละกันนะคะให้พร้อมสำหรับการต้อนรับสาธุชนที่เรามาที่นี่ด้วยความตั้งใจก็เกิดปัญหาไม่ใช่ปัญหาก็แล้วกันเนาะเป็นบททดสอบนะคะก็มีฝนพายุลงนะคะอย่างหนักเมื่อคืนตามข่าวนะคะก็เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเช้านี้ได้ถูกแก้ไขพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะคะแต่เรื่องที่บริเวณที่จอดรถนะคะไม่มีแดดก็อาจจะไม่แห้งดินที่เปียกก็อาจจะทำให้รถติดได้นะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้ถ้าไม่รู้ว่าจุดไหนอะไรยังไงถามเจ้าหน้าที่นะคะกองอำนวยการเราจะมีหลายคนที่ช่วยบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งความจำนงจะเป็นเจ้าภาพนะคะกองทุนเผยแพร่นะคะหรือร่วมงานบุญนะคะของท่านพระครูจริยสารธรรมนะคะแล้วก็มีความตั้งใจจะมาทำบุญนะคะทอดผ้าบางสกุลนะคะก็สามารถที่จะรับได้ที่กองอำนวยการนะคะแล้วก็เมื่อมาแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะขอเจ้าหน้าที่ที่มาให้คำแนะนำนิดนึงนะคะเมื่อได้มาแล้วนะคะก็มาเวียนด้านขวานะคะที่องค์พระพุทธจริยธรรม3 รอบนะคะเมื่อเสร็จแล้วถึงเอาผ้านะคะแล้วก็ไม้จันทร์นะคะมาวางไม้จันทร์มาวางที่เรือนะคะเรือทองข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็เอาผ้าไตรและดอกไม้ขึ้นไปที่เมรุนะคะเพื่อที่จะวางผ้าบูชาตามความศรัทธาของเรานะคะสิ่งนี้นะคะเป็นการทำงานที่รองรับคนจำนวนมากเราประเมินว่าจะมีคนเท่านี้100สมมุตินะคะคนอาจจะมา500นะคะดังนั้นเรื่องของความพร้อมจาก100มา500มันต่างกันมากนะคะก็จะอาศัยในเรื่องของความเข้าใจช่วยเหลือมีน้ำใจแล้วก็ให้คำแนะนำเกื้อกูลกันนะคะเพื่อที่จะเตรียมให้งานวันนี้งานพระราชทานเพลิงวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยความเรียบร้อยและงดงามนะคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะขอประกาศนิดนึงก็คือเรื่องของในพิธีพระราชทานเพลิงวันนี้จะมีการวางผ้าเป็นตัวแทนนะคะรายนามผู้ทอดผ้าไตรบางสกุลบนเมนนะคะในงานพระราชทานเพลิงพระครูจริยสารธรรมในวันนี้เวลาก็จะประมาณ 14 นาฬิกานะคะเราจริงๆแล้วอยากให้วางทุกท่านอย่างที่บอกเนี่ยที่เรามาแล้วก็วางบนเมนทุกคนเนี่ยนะคะที่มาวันนี้นะคะเมื่อวางแล้วได้ไม้จันทร์มาแล้วแล้วก็วางไว้ตรงเรือทองนะคะเพื่อที่จะเตรียมในการที่จะพระราชทานเพลิงแต่ตัวแทนทั้ง55ท่านนี้เป็นผู้แทนนะคะเนื่องจากว่าเราให้ขึ้นทุกคนไม่ได้เนาะก็ขอแจ้งรายนามเพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะสถานที่สำหรับ55ท่านนั้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดรายชื่อไว้ที่เก้าอี้นะคะเพื่อที่พอพิธีกรนะคะท่านมาจัดในพิธีเนี่ยเรียกชื่อแล้วก็เอ่ยนามแล้วก็จะได้เดินมาเป็นชุดตามกำหนดการนะคะดิฉันเองขออนุญาตประกาศรายนามเพื่อการเตรียมตัวสำหรับผู้มีรายชื่อนี้ทั้ง55ท่านขอให้แต่งตัวเรียบร้อยนะคะถ้าเป็นชุดปกติขาวไว้ทุกข์ก็ชุดปกติขาวไว้ทุกข์มาถ้าเป็นแม่ชีถ้าเป็นประชาชนสุภาพสตรีบุรุษนะคะก็แต่งชุดเรียบร้อยไว้ทุกข์นะคะแล้วก็ไม่มีรองเท้าแตะนะคะขอเป็นรองเท้าเรียบร้อยนะคะหรือจะถอดรองเท้าตอนเดินนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะลำดับแรกนะคะผู้แทนของเราที่จะวางผ้าไตรบางสกุลบนเมนวันนี้นะคะคนแรกก็คือ1แม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะคะโยมรดาของท่านพระครูจริยสารธรรมท่านที่2คุณเกรียงไกรทองพิกุลนะคะน้องชาย
นะคะ ท่านที่3แม่ประนอมใจดีนะคะเป็นโยมอุปถัมภ์วัดป่าจริยธรรมที่ซื้อที่ดินนะคะบริจาคให้วัดป่าจริยธรรมสามารถที่จะขอก่อตั้งเป็นวัดได้นะคะคุณแม่ประนอมใจดีมาจากชลบุรีนะคะเมื่อท่านรู้ข่าวท่านก็มานะคะท่านที่4คุณแม่วงเดือนภาวะภูตานนท์อันนี้ก็เป็นโยมอุปถัมภ์นะคะท่านที่5คุณปิยนุชดวงพุทธาอันนี้ก็เป็นโยมอุปถัมภ์วัดนะคะท่านที่6คุณศักดิ์สิทธิ์อรุณศรีโยมอุปถัมภ์วัดท่านที่7คุณยายประสิทธิ์ตันตุลานะคะอันนี้ก็โยมอุปถัมภ์วัดนะคะท่านที่8ท่านดร.อุดรจันทวันนะคะเป็นกรรมการมูลนิธินะคะท่านที่9อาจารย์ธรรมวรีศรีแช่มนะคะท่านก็เป็นวิปัสสนาจารย์ช่วยให้กิจกรรมเรื่องของการจัดอบรมวิปัสสนานะคะท่านก็มาเป็นวิทยาจารย์ให้สำหรับวัดป่าจริยธรรมของเรานะคะท่านที่10ค่ะคุณพรสุดาจำปาจูมนะคะผู้แทนอุบาสิกาแก้วรุ่นแรกของวัดป่าจริยธรรมนะคะก็ขอเชิญมาเป็นผู้แทนนะคะท่านที่11ดร.นิวาดิฉันเองนะคะกรรมการมูลนิธินะคะแล้วก็เป็นกรรมการวัดป่าจริยธรรมค่ะท่านที่12แม่ชีสวยเนียมหอมนะคะแม่ชีศิษย์กรรมฐานวัดป่าจริยธรรมท่านที่13แม่ชีนงรักราชวงศ์นะคะแม่ชีวัดศิษย์กรรมฐานแม่ชีทิพรัตน์สิทธิวงศ์นะคะแม่ชีวัดศิษย์กรรมฐานคุณปิติธรชาประดิษฐ์นะคะศิษย์กรรมฐานวัดป่าจริยธรรมนะคะเป็นแรงงานสำคัญนะคะสำหรับการดูแลเรื่องของการเตรียมงานในวันนี้นะคะคงเหนื่อยน่าดูพอๆกันนะคะแล้วก็คุณคมกฤษด้วงคำจันทร์อันนี้ก็ศิษย์กรรมฐานนะคะแรงงานสำคัญด้วยเช่นเดียวกันคุณแม่กองแสงโพนะคะศิษย์กรรมฐานคุณแม่เอื้อจันปิตุนะคะศิษย์กรรมฐานค่ะคุณแม่หนูอาจันพานิชศิษย์กรรมฐานอาจารย์สะอาดบุตรเตนะคะอันนี้ก็ศิษย์กรรมฐานนะคะคุณโชคชัยแก่นจำปานิชิตโชคนะคะผู้ที่ดูแลเรื่องของการเผยแผ่ต่างๆของท่านพระครูจริยสารธรรมนะคะคุณกันจักการนะคะสิทธิศรีจันทร์นะคะน้องวีวีนะคะผู้ที่จัดแต่งทุกอย่างให้สวยงามนะคะคุณสมยงแถวอุทุมนะคะอันนี้ก็กรรมการมูลนิธินะคะที่ดูแลให้งานนั้นสำเร็จรุ่ล่วงไปได้การเงินนะคะแล้วก็คุณยุภาพรแสนสดนะคะอันนี้ก็กรรมการมูลนิธิแล้วก็กรรมการวัดนะคะเป็นเหรัญญิกประจำวัดนะคะคุณอำพรเกตนาคอันนี้ก็กรรมการวัดนะคะก็ศิษย์กรรมฐานนะคะคุณปารมีวงศ์พลยักษ์นะคะอันนี้ก็กรรมการมูลนิธิแล้วก็กรรมการวัดป่าจริยธรรมคุณสุมิตาพึ่งดีนะคะเป็นศิษย์กรรมฐานค่ะท่านมาช่วยงานตั้งแต่วันแรกเลยนะคะตอนนี้ก็ยังคงช่วยงานอยู่นะคะคุณลำปางชัยโสดานี่ก็กิจศิษย์กรรมฐานวัดป่าจริยธรรมนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยงานที่กองอำนวยการอยู่ตั้งแต่วันแรกด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านที่29ค่ะคุณเอกมลจันทกูลนะคะกรรมการวัดอันนี้ก็มดงานที่อยู่เบื้องหลังนะคะเดินอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เห็นหน้าเลยเพราะทำงานอยู่ส่วนเบื้องหลังนะคะคุณสมบูรณ์แก้วทานี่ก็เป็นศิษย์กรรมฐานนะคะมาช่วยดูแลงานวัดคุณตาไพลเจริญชัยอันนี้ก็เป็นศิษย์กรรมฐานนะคะคุณยายสมนึกวงคำโสมคุณตาทองดีน้อยสุวรรณคุณยายสุทัศน์ปลัดกองคุณยายเหลาแถวอุทุมคุณยายหนูนายแสนสดคุณตารถป้องภัยคุณตานพสินคำเถาคุณสุกัญญาทองปั้นคุณชวีวันจันทเขตอันนี้ก็เป็นศิษย์กรรมฐานนะคะที่มีรายชื่อขอให้เตรียมตัวด้วยนะคะอย่างที่บอกค่ะเราจะมีรายชื่อติดที่เก้าอี้นะคะก็ขอให้มารวมกันนะคะให้หยุดภารกิจทุกอย่างมาจิตตั้งใจในเวลา 12 นาฬิกานะคะดูแลตนนะคะดูแลเรื่องอาหารการกินให้อิ่มท้องนะคะแล้วก็มาร่วมพิธีค่ะท่านต่อไปค่ะคุณสุกรีปรรณการนะคะคุณสุกรีปรรณการนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านวังนะคะที่ดิฉันเองมาเตรียมงานกันแล้วก็มดงานเนี่ยประสานงานบ่อยที่สุดนะคะท่านต่อไปนะคะคุณนิพาพรนามวงศาอันนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงนะคะท่านที่
44นะคะคุณสรัญญาพรศรีเหลาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดอกคำนะคะท่านต่อไปคุณทัราภพวีระประทีปนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยาซึ่งท่านก็ให้อาจารย์คุณครูและนักเรียนมาช่วยในงานนะคะคุณต่อไปนะคะ10ตำรวจโทไพฑูรย์ภูคงคานะคะปลัดเทศบาลตำบลนาดอกคำนะคะที่ท่านได้เข้ามาดูแลในการเตรียมงานนะคะคุณจำเนียนสุทธิแพทย์นะคะสาธารณสุขอำเภอนาด้วงนะคะที่ดูแลอสมนะคะที่ได้มาช่วยในงานนะคะท่านนายแพทย์สราวุฒิศรีบุรินทร์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาด้วงนะคะแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ช่วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยด้วยนะคะท่านก็ได้ให้ทีมน้องพยาบาลนะรถฉุกเฉินนะคะมาประจำที่งานนะคะซึ่งจะมีเต็นท์ไว้ให้บริการตรงทางเข้ามาในงานนะคะถ้าหากว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยากจะได้ยานะคะมีปวดหัวตัวร้อนก็ไปรับยาได้นะคะท่านต่อไปพันตำรวจเอกเชิดชัยถนอมชีพนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาด้วงนะคะอันนี้ก็ท่านก็ได้ส่งอัตรากำลังนะคะตำรวจนะคะมาช่วยดูในเรื่องของความสงบเรียบร้อยแล้วก็จราจรนะคะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านปริญญาสุวรรณนะคะอันนี้ก็เป็นปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานอำเภอนาด้วงนะคะอันนี้ก็ประสานงานในการเตรียมงานต่างๆมากมายค่ะท่านธาราทิพย์แจ่มทิมนะคะท่านก็เป็นสจ.เขตอำเภอนาด้วงนะคะได้นำเครื่องมือต่างๆมาปรับพื้นที่นะคะเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของที่จอดรถนะคะท่านดร.สิทธิกรอ้วนสิรินะคะนายกพุทธสมาคมจังหวัดเลยนะคะอันนี้ก็ท่านได้มาร่วมในการพัฒนาวัดป่าจริยธรรมในด้านต่างๆนะคะก็เชิญท่านมาเป็นตัวแทนในการวางผ้าไตรบางสกุลที่เมนเป็นตัวแทนของเราในวันนี้นะคะทางจังหวัดนะคะก็จะมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดเลยแล้วก็ท่านชัยพจน์จรูนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยที่จะมาเป็นประธานในงานค่ะจากรายชื่อที่ดิฉันนำเรียนไปนะคะก็ขอให้บอกต่อกันถ้าหากว่าใครไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้แทนร่วมวางผ้าไตรบางสกุลได้ก็ขอให้แจ้งที่กองอำนวยการนะคะเพื่อเราจะได้หาผู้แทนมาเป็นผู้วางผ้าไตรบางสกุลในพิธีพระราชทานเพลิงท่านพระครูจริยสารธรรมที่จะประกอบพิธีเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงในวันนี้ค่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเห็นอาจารย์ท่านอาจารย์บุญยวัฒน์แล้วนะคะรู้สึกดีใจมากค่ะจริงๆแล้วก็มาร่วมงานกันตลอดนะคะท่านหลายๆท่านนะคะที่มาจับไมค์พูดจริงๆแล้วการพูดนี้เหนื่อยนะคะท่านผู้ฟังอาจจะฟังดูแล้วไม่น่าเหนื่อยเนาะเพราะว่าทั้งคิดพูดออกมาประมวลผลว่าจะสื่อสารอย่างไรให้เข้าใจนะคะแล้วก็ต้องมาคุยว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องประสานแล้วก็ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมีอะไรที่จะต้องช่วยกันดีแก้ไขให้มันผ่านไปก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้ความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาวัดจริยธรรมในการให้คำแนะนำช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีจนมาถึงวันนี้วันสุดท้ายที่เราจะเริ่ม
อ้าวทำไงล่ะ อะไรคะประกาศเลยค่ะ ขอโอกาสนะครับพอดีมันมีช่วงกำลังเดินบาทอยู่เนาะพระครูวินัยทรปัชญาได้มีความปรารถนาถ่ายภาพถ่ายเป็นสุภาพบุรุษผู้ชายท่านหนึ่งนะครับรับกล้องท่านไปเสื้อสีดำๆนะครับพอถ่ายภาพเสร็จกล้องท่านก็หายไปกับท่านการก็ได้นะครับหน้าที่อาสนะสงฆ์นี่เนาะเอาบุญกุศลนะครับตอนนี้ท่านอาจจะไปเผลอไปตรงไหนนะหาหลวงพ่อไม่เจอตอนนี้หลวงพ่อมายืนรออยู่ตรงที่ผมพูดอยู่นี่นะครับท่านให้นำมาที่นี่ไม่ก็เอาไปที่รูปที่เดินที่สองรูปที่เดินที่สองท่านภาษาการก็เยอะเนาะยืนกล้องให้เขาตรงหน้านี้นะครับก็ถ่ายให้แต่ว่ากล้องหายไปนะครับไม่แน่ใจว่าท่านไปเก็บไว้ที่ไหนนะตอนหาหลวงพ่อไม่เจอหรือเปล่าเนาะตอนนี้หลวงพ่อมายืนรออยู่ที่ผมยังไงก็ท่านก็กล้องมาที่ผมนะผมเนี่ยนะครับองค์นี่แหละครับยืนรออยู่ที่หน้านะครับมณฑปพิธีเนาะมณฑลพิธีนี้นะครับขอบคุณครับใช่แล้วก็ตอนนี้เราจะมีสายทานศรัทธาสาธุชนมากันเยอะโน่นหลั่งไหลกันมาฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องทรัพย์สินของมีค่าของท่านให้ดีด้วยนะครับใช่แล้วก็ตอนนี้เราจะมีทานศรัทธาสาธุชนมากันเยอะโน่นหลั่งไหลกันมาฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องทรัพย์สินของมีค่าของท่านให้ดีด้วยนะครับฉะนั้นก็จะมีหลายอย่างเนาะที่ปะปนยุคเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนาะฉะนั้นก็ขอความอนุเคราะห์พี่ตำรวจเนาะที่เป็นเพื่อนกันเนาะพี่ตำรวจเนาะที่เป็นเพื่อนกันเนาะพี่เป็นเพื่อนกันที่รู้จักกันที่ดูแลผมสมัยเป็นพระอยู่ที่นี่เนาะก็คุ้นเคยกันดีก็ช่วยดูแลแล้วตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วนะครับขอบคุณในการมาดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็อปพรชรบด้วยนะครับแล้วก็กู้ภัยเนาะที่ได้มาช่วยดูแลสถานที่ขอบคุณณที่นี้ครับอันนี้ก็อาจารย์นะครับอาจารย์ท่านบอกว่าท่านยังไม่พร้อมที่จะพูดก็ให้ผมได้พูดก่อนเนาะก็ขอกล่าวต้อนรับสายทานศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับอาจารย์ปุณณวัฒน์กำลังรวบรวมอาจารย์ปุณณวัฒน์กำลังรวบรวมข้อมูลข่าวสารผมต้องพูดช้าหมดคอมเมนต์ว่าพูดไวมากเนาะปฏิพันธ์เร็วเกินไปลดหน่อยก็ยินดีในการปรับปรุงนะครับปรุงตัวคอมเมนต์เข้ามาว่าอย่าพูดเร็วนะครับมันจะรัวๆจะฟังไม่เข้าใจฉะนั้นก็ขอกล่าวต้อนรับสายทานศรัทธาสาธุชนไว้ณที่นี้นะครับผู้ที่เดินทางมาแล้วด้วยใจอันสะอาดสว่างบุญเกิดขึ้นแล้วมีสภาพชำระใจของสัตว์ให้สะอาดฉะนั้นเห็นรถรีโว4 ประตูพีรันเนอร์นะครับที่ผมจอดไว้ตรงนั้นอย่ารังเกียจเนาะผมรับพ่อหลวงพ่อทางสายมาถ้าเดินไม่ไหวเนาะพาท่านไปบิณฑบาตหมู่บ้านแล้วอ้อมมานี่ข้างหลังก็มีรถวีลแชร์เอาไว้เห็นผู้ป่วยเป็นลมเนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจอปพรชรบใช้ได้เลยนะครับเอาลงเปิดกระบะก็เอาลงเข็นท่านผู้ป่วยเนาะขึ้นรถแล้วก็ไปหาหมอได้เลยรถกู้ภัยได้เลยนะครับวีลแชร์ด้านหลังทำไว้เพื่อสแตนด์บายในการดูแลอาจจะมีคนเป็นลมร้อนจัดวันนี้ผมมีรถวีลแชร์มาร่วมบุญนะครับของคุณพ่อหำแม่เอ๋ขนมาจากหนองบัวลำพูนะครับบ้านดงสวรรค์เนาะเมื่อคืนนี้เองนะครับผ่าสายฟ้าสายฝนมาอย่างรุนแรงขับรถหลบต้นไม้อย่างในหนังนะครับเอียกอักกับตกข้างทางไม้มาลงโครมครามไปหมดโอ้นึกว่าไม่รอดแล้วก็มีรถ10 ล้อตัดหน้าผมหักหลบข้างทางเฉียดสุดหนีพุ่งหนีไปให้ไกลเฉียดท้ายผมนิดเดียวมันหักใส่ผมนะครับมันไม่มองหลังไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยถ้าชนท้ายผมนะรถผมหมุนครับชนเสาไฟฟ้าก็อาจจะไปอยู่กับพระอาจารย์ในรุ่นแล้วนะวิดนะครับเมื่อคืนนี้วิดโอ้อันตรายมากเนาะทุกวันนี้บนท้องถนนอันตรายก็รอดมาได้นะครับพยันติท่องคาถานี้ไว้คาถาพระพุทธเจ้าตอนมีภัยเนาะแปลความว่าอะไรครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่โอกาสมิใช่สถานะที่ใครจะฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตายได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะทรงปรินิพพานเองเท่านั้นใครฆ่าไม่ตายเอาคาถานี้ไปนะไม่ใช่ของขลังนะครับแต่เป็นคาถาที่พระองค์ตรัสตอนมีภัยเราเป็นการตรัสคาถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระสัพพัญญุตญาณปรีชาอย่างรู้ทุกสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ยมันมีอานุภาพในตัวอยู่แล้วนะครับทั้งพรหมเทวดามนุษย์ทั้งหลายต้องยอมท่านแหละนะครับพระอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์พระอาจารย์ที่ผมเคารพยิ่งครับ
มาแล้วท่านจะสะดวกพูดไหมก็นิมนต์ท่านนะครับใช้ท่านไม่ได้หรอกแต่ผมใช้วหารว่า เอ๊ะทำไงเนาะจะมีเสียงดีๆมาต้อนรับโยมนะครับแล้วแต่ท่านถ้าจะมีเมตตากับโยมไหมก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้นอนนะทั้งคืนนะครับไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วก็ช่วยงีบในรถก็แป๊บเดียวเขาทำโรงครัวกุ้งกั้งเอาตื่นอีกมาถึงเนี่ยพระครูอุดมไม่ได้หลับเลยนะครับถือไม่เป็นพิธีกรเชิญพระภิกษุรูปนั้นขึ้นไม่ได้นอนขาตึงเหลือเกินไม่ไหวผมก็เป็นหมอนวดเท้าท่านอีกเนาะท่านก็ยืนขาแข็งทั้งคืนแล้วก็ท่านก็สอดแจ้งกับเราเนาะโมทนาสาธุครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทำงานศาสนาอย่างเข้มแข็งหลวงพ่อมุเช้าในเมตตาหลวงพ่อทางสายนะครับท่านพระอาจารย์ไมตรีเนาะผมศรัทธาท่านมาตั้งนานแล้วที่ผมปราเทถะอายังตถาคตสสะปัจฉิมาวาจาเนี่ยนะดูภิกษุทั้งหลายนะบัดนี้เราขอเตือนเถิดประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าแต่ผมจะแปลสำนวนว่าของพระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ผมก็เอามาจากท่านแหละสำนวนนะแต่มันตรงกับพระบาลีนะครับก็ศรัทธาท่านมานานเมื่อเช้าท่านเมตตาเนาะส่งมาไปบิณฑบาตหน่อยขึ้นรถไปเลยนะครับพาไปในหมู่บ้านท่านก็เล่าอะไรให้ฟังได้ก็เป็นวัน
พุทธศาสนานะครับจากนั้นเราก็เอาผ้ากับท่อนจันทร์ไม้หอมเนี่ยมาที่นะครับหน้าหีบศพท่านเนาะจากนั้นเราก็มาวางบนภูษาโยงแล้วก็พร้อมด้วยไม้นั่นแหละครับไม้แท่งจันทร์ครูบาอาจารย์ก็จะพิจารณาบางสกุลอันนี้จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปัสสโมสุโขนะอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งอุปาทขณะสังขารเหล่านั้นเสียได้ไปความสุขอย่างยิ่งตอนที่ชักผ้าบางสกุลจากนั้นท่านก็ยืนพนมมือเนาะยืนพนมมือแล้วก็ท่านให้ศีลให้พรก็เดินออกไปเข้าทางซ้ายออกทางซ้ายเข้าทางขวาออกทางขวาห้ามเดินสวนเลนเข้ามาเว้นแต่เจ้าหน้าที่ที่รับผ้าไตรบรรณอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าอาวาสจะมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพเวลา 15 นาฬิกาตามหมายรับสั่งเจอพายุฝนนะครับอำเภอนาด้วงของเราก็เช่นเดียวกันครับเมื่อคืนนี้หลังจากได้ประกอบพิธีเจริญพิธีสวดพระอภิธรรมนะพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้วก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาบรรยายธรรมไปประมาณสักน่าจะสัก 4-5 รูปนี่แหละโอ้พายุมาก็เรียกว่าอย่างหนักเลยนะครับอย่างหนักเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ฝนนะครับ2-3 ใหญ่นะครับเดือนเมษายนนับจนถึงวันนี้นับได้13 วันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเตรียมงานอยู่ประมาณสัก10 วันเท่านั้นนะครับก็จึงทำให้ดินที่เรานำมาปรับนำมาถมต่างๆเนี่ยครับก็ยังไม่ได้แน่นหนายังนะครับเท่าที่ควรพอมาเจอฝนครับครับขณะนี้นะครับมีขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับมีรถบน4648เลยนะครับได้จอดรถไว้เป็นภาระขวางนะครับไม่สามารถที่จะทำให้รถคันอื่นสัญจรได้ขอความกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยบน4648นะครับขออภัย4648ขอความกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีฟ้ามีฝนลงมาอย่างนี้ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ของเรานี่ค่อนข้างจะชื้นแฉะนะครับแผนต่างๆที่วางกันเอาไว้ตลอดมาก็ต้องปรับนะครับปรับแผนกันหน้างานเพื่อให้พิธีพระราชทานเพลิงในวันนี้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรตินะครับขณะนี้มีพี่น้องพุทธศาสนิกชนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่กำลังหลั่งไหลมาจากนะครับจังหวัดอำเภอหมู่บ้านนะต่างๆนะครับมาแล้วท่านไปบูชาผ้าไตรที่กองอำนวยการปัจจัยนะครับจะทำบุญเท่าไหร่นี่ไม่จำกัดแล้วแต่เราจะร่วมทำบุญ
ได้พามาแล้วก็ไปเวียนประทักษิณคือเวียนขวาบริเวณหลวงพ่อพุทธจริยธรรมก่อนที่จะขึ้นมาทอดบนเมนชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ลงไปทางซ้ายหรือออกไปทางด้านขวานะครับขึ้นด้านหน้าลงซ้ายและขวานะครับลงซ้ายและขวานะเป็นอย่างนั้นเนาะขอความกรุณานะครับปฏิบัติตามนี้เพื่อให้บรรยากาศนะครับสถานที่ต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีกราบนมัสการท่านพระอาจารย์พระครูปริยัตินันทวิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอเชียงคานท่านเปิดเดินรถเพียงช่องทางเดียวช่องทางไหนครับช่องประตูที่หนึ่งคือทางเข้ามหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมของเรานะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะโฟรถนะครับออกไปบริเวณศาลาพุทธังกรแล้วก็ออกไปทางประตูสองนะครับถ้าจะออกไปทางด้านโน้นมันมีออกอยู่2-3 ทางนะครับจะไปทางนาดอกคำก็ได้จะไปทางลูกสาวจากโรงเรียนนาด้วงพิทยานะครับท่านผู้อำนวยการธาราภพวีรประทีปนำลูกๆนักเรียนแจ้งมานะครับขออนุญาตความเป็นคนไปใช้บริการเมตตาตนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บเพื่อที่จะให้โรงทานอื่นเข้ามาต่อเนาะอันนี้ขอความร่วมมือนะครับพอพูดถึงเรื่องระบบของการจราจรอีกครั้งหนึ่งนะครับมี3 เส้นทางนะเข้ามาแล้วทางเจ้าหน้าที่ท่านก็จะระบายนะให้รถไปจอดอยู่ที่บริเวณนะครับศาลาพุทธังกรก็คือภายในนู้นที่เราตั้งสรีระของท่านบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นน8 วัน 9 วันที่ผ่านมานั่นแหละนะครับแล้วก็มีรถอันระหว่างเลยนาด้วงก็ขึ้นรถนะครับตรงนั้นมา
เดินลงมาที่บริเวณเมนชั่วคราวของวัดป่าจริยธรรมของเราเนาะอันนี้แจ้งให้คุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้งานในวันนี้แล้วถ้าขอได้จะขออย่างหนึ่งนะครับทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เทพบุตรเทพดาเทวดาฝนนะครับท่านเอาฟ้าฝนวันนี้ไปตกที่อื่นก่อน อย่าให้ตกบริเวณไปอบรมดีคิดดีทำดีทำดีพูดดีคิดดีนะท่านจะสอนเน้นให้คนเราถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้วมันก็ดีนะท่านจะสอนคติง่ายๆอย่างนี้เนาะนะเป็นศิษย์นะครับทุกท่านเป็นลูกศิษย์เป็นศิษยานุศิษย์ศิษย์นี่ครูโดยตรงกับครูโดยอ้อมเนาะครูโดยตรงก็คือครูในโรงเรียนพ่อแม่ของเราเป็นครูโดยตรงแนะนำพร่ำสอนบอกว่าก็ทำนะลูกอันไหนมันไม่สมควรก็อย่าทำนะครูคนแรกของเราคือพ่อแม่ครูคนต่อมาก็คือครูโรงสถานศึกษาครูจากบ้านเพียนะครับคุณยายจากบ้านเพียจากเมืองเลินนี่เราจะวางเมื่อตอนหลังไตรก็เอาไปทอดข้างบนเนาะคุณยายวางไว้เลยนะครับบนเรือนี้ครับที่สำหรับวางไม้จันทร์นะครับวางไม้จันทร์นะครับพูดถึงครูอายุปีปฏิบัติตัวอย่างไรให้ลูกหลานรักใคร่เคารพและอยู่สุขนานคือการปรับตัวทั้งทางร่างกายอารมณ์หวานมีแนวทางสำคัญทางความคิดและสังคมลดการบ่นจู้จี้ตำหนิลูกหลานเสียงขรึมพูดย้ำซ้ำระงมในเรื่องเล็กน้อยร่ำไปไม่ชอบไม่ประชดประชันอยากให้หลานลูกสนใจให้บอกตรงไปบรรยากาศจะดูดียอมรับการเปลี่ยนแปลงแห่งสังขารร่างกายนี้
และลูกหลานย่อมมีวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเป็นผู้ฟังที่ดีฟังเรื่องที่ลูกหลานใคร่บอกเล่ามากกว่าไปสั่งสอนเล่าซ้ำไปมาดูแลตัวเองให้พึ่งตนได้นานนักหนา ก็คือพระครู แล จริยสาร และ ธรรม รักษาสุขภาพร่างกายดีรับประทานอาหารถูกหลักการประโยชน์มีตรวจกายประจำปีอย่างน้อย1 ถึง 2 ครั้งออกกำลังกายเป็นเช่นเดินเล่นยืดเหยียดขาดูแลอนามัยความสะอาดร่างกายและที่อาศัยอยู่ดูแลเพื่อจะไม่ให้เป็นภา เจ้าต ระ ลอดงานเลย เป็น ครับ ภาระ พระครู เป็น วิมล ภา ญาณ ระ รังสี แก่ใครโอ้นี่อ่านยากเขียน หรือ อ่านยาก ว่าครู ส บา ร้าง หมี คุณค่ากิจ ตั้ง กรรม ลงทานกาแฟพระธรรมตั้งแต่เมื่อวานนี้ ท่านบอกว่ามันจะเหงานิดหนึ่งเพราะผู้ที่เข้าไปบริเวณนี้สงวนไว้เฉพาะพระคุณเจ้าเพราะฉะนั้นน้องๆวิทยานะครับน้องทางขวามือเข้าไปทางหาองค์ที่เราเคารพสักการะก็เวียนขวาก็เวียนทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมเวียนทวนเข็มนาฬิกาเรียกเวียนขวาเสร็จแล้วก็บริเวณเมนนี้ไม่ต้องเวียนแล้วนะครับเวียนตรงโน้นแล้วเชิญด้านหน้าครับเชิญขึ้นทางด้านนี้ครับขอเชิญด้านหน้าครับคุณแม่ครับมาด้านหน้าเนาะแล้วก็ออกด้านข้างนะครับสาธุสาธุอนุโมทนาขอบคุณครับคุณแม่น่าจะเดินทางมาต่างจังหวัดนะจังหวัดไหนคุณแม่ครับขอนแก่นโอ้มาไกลเลยมาถึงเมื่อเช้านี้ใช่ไหมออกเดินทางมาฝนตกไหมครับขอนแก่นไม่ตกหรอครับโอ้โหขอนแก่นฝนไม่ตกแต่จังหวัดเลยนี่ทุกอำเภอเลยนะครับเมื่อคืนนี้หนักมากเลยครับขอให้เดินทางมาโดยสวัสดิภาพและกลับไปก็โดยสวัสดิภาพนะคุณพ่อคุณแม่เนาะทีมงานจากจังหวัดขอนแก่นอำเภอไหนครับคุณแม่แวงใหญ่โอ้โหแวงใหญ่ติดสารคามโน้นมาไกลมากนะครับ100 กว่ากิโลนะครับ100 กว่ากิโลนะครับแวงใหญ่แวงน้อยติดอำเภอพลอำเภอบ้านไผ่ทางโน้นละเนาะติดโคราชนะครับตอนนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ภายในบริเวณหน้าเมนชั่วคราวของวัดป่าจริยธรรมของเราก็คลาคลั่งนะครับคลาคล่ำไปด้วยเขาเรียกคลื่นมหาชนกันแล้วกันเนาะคลื่นมหาชนคลื่นพุทธศาสนิกชนที่กำลังหลั่งไหลกันมานะครับหลั่งไหลกันมาที่วัดป่าจริยธรรมของเราแม่ครูสะอาดบทเตคุณหมออัมพรนะครับได้นำเขาเรียกว่าอะไรนะผมนึกชื่อไม่ออกครับคุณหมออัมพรพวงหรีดเนาะ
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ประสานงานอาจารย์นุสนครับมีดอกไม้จันทร์นะครับเอาไว้ตรงไหนว่าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทางท่านเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยท่านอาจารย์นุสนรักษาผลจะเป็นผู้ประสานงานนะครับเป็นผู้ประสานงานนะครับก็ขออนุญาตเรียนกำหนดการนะครับเรียนกำหนดการในช่วงเช้าวันนี้ขออนุญาตดูเวลานิดหนึ่งขณะนี้เวลาเท่าไหร่9 นาฬิกาหรือยังยังอีก15 นาทีจะ9 นาฬิกานะครับเวลา10 นาฬิกา10 นาฬิกาเป็นภาษาราชการถ้าเป็นภาษาพูดก็คือเวลา10 โมงเช้าวันนี้จะมีพิธีสวดพุทธมนต์นะครับพิธีสวดพุทธมนต์ภายในบริเวณโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถเนี่ยนะครับบริเวณสถานที่เราประกอบพิธีกรรม2 คืนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน10 รูปมาสวดพุทธมนต์นะครับโดยประธานสงฆ์ก็ได้แก่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริรัตนเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดเลยมหานิกายผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เลยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานสงฆ์พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์อีก9 รูปเป็นพระระดับรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอนะครับสวดพุทธมนต์นะครับสวดพุทธมนต์เมื่อสวดพุทธมนต์เสร็จประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็จะถึงเวลาเพลพอดีพระคุณเจ้าทั้งวัดก็จะทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพลฉันภัตตาหารเพลบริเวณอย่างที่เรียนให้เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นที่ฉันภัตตาหารเพลของพระคุณเจ้าที่มาร่วมในพิธีวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นในช่วงของเวลา13 นาฬิกา13 นาฬิกานี่ก็เป็นเวลาอ่านเนาะถ้าเวลาพูดก็คือเวลาบ่ายโมงตรงเราจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนะครับเป็นครั้งสุดท้ายภายในบริเวณมหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมของเราด้วยอันดับแรกจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับ1 กันนะครับการแสดงพระธรรมเทศนา1 กันโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงจะเป็นองค์แสดงธรรมนะครับจะเป็นองค์แสดงธรรมต่อจากนั้นก็จะเป็นการสวดมาติกาโดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อีก10 รูปพร้อมกับพระสงฆ์ทั้งหมดที่ได้มาร่วมในพิธีในวันนี้ทั้งหมดจะสวดมาติกาพร้อมกันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการถวายทอดผ้าไตรจำนวน10 ไตร10 ชุดเอามาแล้วนะครับรถกระเช้าจากเทศบาลตำบลนาดอกคำนะครับขออนุญาตตรงนี้ขยับกล้องนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนอย่างที่ทราบกันนะครับฝนฟ้าพายุนะครับมาก็ทำให้ผ้าที่เราระบายเอาไว้เกิดหล่นนะครับไม่สวยไม่งามขอความอนุเคราะห์จากกองช่างเทศบาลตำบลนาด้วงใช่ไหมครับครับขอบคุณมากเลยได้มาให้เจ้าหน้าที่ของเราขยับขึ้นนิดหนึ่งเพื่อความสวยงามเวลาถ่ายรูปออกมาจากโซนโน้นก็จะได้สวยเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับพระภิกษุสามเณรพระสงฆ์ทางนั้นทั้งหมดภายในนะครับบริเวณพิธีท่านก็จะให้พรนะครับท่านก็จะให้พรนะครับเมื่อจบนะครับพิธีการทางภายในงานนะครับบริเวณภายในมหาอุโบสถเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นพิธีการทั้งหมดก็จะเคลื่อนหรือ move on นะภาษาอังกฤษเรียกว่า move on เนาะเคลื่อนมาบริเวณหน้าเมนชั่วคราว
เพื่อจะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับต่อไปโดยเริ่มแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นการลำกลอนนะครับลำกลอนบูชาคุณพระครูจริยสารธรรมโดยคุณครูสวิทย์สารเงินข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการท่านจะมาลำกลอนระหว่างกลอนไทยเลยกับกลอนทางภาคอีสานของเราทั่วไปแบบสดๆเลยนะครับแบบสดๆมีหมอแคนมาเดี่ยวแคนแบบสดๆนะครับประมาณสัก5 นาทีนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นการขับร้องเพลงธรรมะหรือที่เราเรียกว่าธรรมคีตะนะครับเพลง29 พรรษาศรัทธาจริยธรรมโดยท่านรองเฟิร์นนางสาวกนกลักษณ์มนไทยสงฆ์ศิษย์ของวัดป่าจริยธรรมตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับตั้งแต่เป็นเด็กๆปัจจุบันเป็นข้าราชการรองผู้อำนวยการโรงเรียนคำแสนพิทยาสันอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจะมาขับร้องเพลงธรรมคีตะนะครับหลังจากนั้นจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลบนเมนนะครับจำนวน55 ไตรผู้ที่ท่านคุณหมอดร.นิวาอ้วนสริได้เรียนรายชื่อรายนามไปเมื่อตอนทอดผ้าไตรในครั้งนี้เตรียมตัวเอาไว้มานั่งในประลัมพิธีนี้ให้เป็นทั้งหมดเลยเพราะเวลาพิธีกรเชิญขึ้นไปจะเชิญขึ้นไปชุดละ4 ท่านจำนวน14 ชุดนะครับชุดสุดท้ายจะเป็น3 ท่านจะได้ไม่รอนานหลายท่านไม่ได้มานั่งอยู่ใกล้ใช้ภายในบริเวณแล้วขออนุญาตเรียนสถานที่ผ้าเก้าอี้ที่ปูโต๊ะข่าวไว้ตรงนี้นะครับขณะนี้คุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลกำลังนั่งอยู่เนี่ยขอสงวนไว้สำหรับข้าราชการที่สวมชุดปกติขาวรอรับกล่องเพลิงพระราชทานเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตเว้นเอาไว้นะครับบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยก็ไปนั่งหลังประธานในพิธีตรงโน้นนะคุณแม่นงรักเนาะพาคุณแม่ไปนั่งตรงโน้นนะครับตรงนี้จะสงวนไว้เฉพาะข้าราชการที่สวมเครื่องแบบชุดปกติขาวไว้ทุกนะครับจะได้มานั่งรอรับกล่องเพลิงพระราชทานนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนตามนี้นะครับแล้วเมื่อการทอดผ้าไตรบังสิ้นเรียบร้อยแล้วพิธีการทุกอย่างถือว่าสำเร็จแล้วรออย่างเดียวก็คือรอรับกล่องเพลิงพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านได้พระราชทานไฟพระราชทานเพลิงพระราชทานมาในครั้งนี้จากกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยนะครับจะเป็นชู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทานมานะครับขณะนี้รถจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมหมายเลข69นะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยกองพิธีการได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่สวัสดีคุณพี่อภิสิทธิ์นะครับหัวหน้าคณะนะครับได้มาดูความเรียบร้อยของบริเวณนะครับก่อนนะครับก่อนครับท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์
นะครับจากกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วมีอะไรที่จะประสานเรื่องของการประดิษฐานหีบเชิงชายพระราชทานซึ่งเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากท่านอาจารย์อภิสิทธิ์ครับเดี๋ยวเรามีอะไรที่จะปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยวให้ทางครับเจ้าหน้าที่ได้ประสานดำเนินการได้เลยเช่นเขาเรียกว่าเป็นมณฑปหรือผ้าที่เราระบายเอาไว้นี่กันฝนช่วงนี้ก่อนเมื่อถึงเวลาน่าจะได้เคลื่อนออกไปเนาะเพื่อให้มีแต่โลงนะครับหีบเชิงชายเท่านั้นนะครับหีบเชิงชายเท่านั้นครับขณะนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่วัดป่าจริยธรรมของเรานะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนก็หลั่งไหลกันมานะครับยังไม่ขาดสายเนาะยังไม่ขาดสายเลยมาถึงก็อย่าเพิ่งเข้ามานะเมตตาตนโรงทานอยู่บริเวณด้านนอกให้เรียบร้อยก่อนนะวันนี้กะเอาให้มื้อเดียวอิ่มทั้งวันเลยให้เต็มที่ไปเลยผมนี่ก่อนจะมานี่ผมเมตตาตนเต็มที่กะว่าวันนี้เอาเพียงมื้อเดียวเย็นๆค่อยไปนี้ใหม่วันนี้จะอยู่ที่นี่ตลอดเลยจะไม่ไปที่ไหนแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมสแตนบายไว้ที่นี่กินให้อิ่มมาเลยเมตตาตนให้อิ่ม เสร็จแล้วก็เข้ามานะเข้ามาที่กองอำนวยการมาบูชาผ้าไตรนะครับมาบูชาผ้าไตรจะบูชาเป็นปัจจัยจำนวนเท่าไหร่ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์แล้วแต่กำลังศรัทธาของเรานะครับเมื่อได้ผ้าไตรมาแล้วก็มาเวียนประทักษิณที่หลวงพ่อพุทธจริยธรรมขับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของรถหมายเลขบน4648ก็ยังเป็นคันเดิมนะครับยังไม่ขยับครับตอนนี้เมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่สุกีวรรณการได้มาประสานประชาสัมพันธ์ไปแล้วครั้งหนึ่งขอความกรุณาเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับบน4648เลยนะครับเลขสวยซะด้วยนะขยับด้วยท่านผู้ใหญ่สุกีได้มาประสานงานไปครั้งหนึ่งนะครับพอได้ผ้าไตรมาแล้วเวียนประทักษิณหลวงพ่อพุทธจริยธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณแม่มาด้านหน้านะมาด้านหน้าเขาว่าด้านหน้าคือด้านนี้ด้านนี้ขับมาเลยด้านนี้คุณยายครับด้านนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปทอดผ้าไตรที่ภูสายงนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ของเราดูแลอยู่แล้วก็มีพระคุณเจ้าได้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรอยู่ข้างบนนั่นละเสร็จแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ลงทางซ้ายทางขวาจะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่สะดวกถ้าตรงท่านเดิมก็สะดวกเพราะเราจอดรองเท้าไว้ด้านล่างเนาะเราไม่ได้สวมรองเท้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่รองเท้าที่จอดไว้นะครับขณะนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุเทนวัชระชิโนรสพิธีกรในพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ได้ช่วยครูบาอาจารย์จัดสถานที่เกือบเรียบร้อยแล้วเมื่อพร้อมแล้วพร้อมที่จะใช้เสียงก็มาได้เลยนะผมจะได้ถนอมเสียงเอาไว้นิดหนึ่งนะได้ถนอมเสียงเอาไว้นิดหนึ่งท่านอาจารย์ประวิตรเต่าทองท่านอาจารย์หมีนะครับเมตตาตนเสร็จแล้วจะมาใช้เสียงต่อมาบูชาเสียงของให้เป็นครูบาอาจารย์ก็มาได้เลยนะท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์หมีเป็นผู้ที่มีความรู้ธรรมะแน่นมากมีเสียงที่ก้องกังวานมีเสียงที่ก้องกังวานพูดแล้วอยากจะดูหน้าเลยว่าหน้าตาคนที่พูดในเสียงแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงครับเสียงดีมากเสียงมีพลังธรรมะก็ดีเป็นโฆษกอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมของเราตั้งแต่วันแรกมาละตั้งแต่18-19ท่านก็มาจากจังหวัดจันทบุรีอำเภอเขาคิชกูฏมาสนองงานมาช่วยงานครูบาอาจารย์จนกระทั่งเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เอาว่าเสร็จสิ้นก็วันพรุ่งนี้เวลาประมาณ7 นาฬิกา 6 นาฬิกาก็จะมีพิธีเก็บอัฐิของท่านบรรจุนะครับ
เราก็จะทำบุญทักษิณานุปาทานเป็นปฐมนะครับเป็นปฐมก็คือเป็นการทำบุญอัฐิทำบุญกระดูกนั่นแหละภาษาทั่วไปเนาะทำบุญกระดูกลูกชายจากโรงเรียนนาวด้วงวิทย์กับลูกเห็นมาแล้วเข้าไปในโรงทางนี้นะลูกไปตรงนี้เนาะไปดูกาแฟที่หลวงพ่อพระธรรมท่านทำไว้เยอะเลยเสร็จแล้วก็เอามาบริการข้างนอกเนาะอาจจะได้ระบายให้ทั่วถึงนะครับท่านพระอาจารย์พระครูประหลัดชำนาญโสพโนนะครับมา2 รอบเมื่อคืนนี้ก็โยมฟังอยู่นะตี 4 ตี 5เมื่อคืนนี้ บรรยายธรรมอยู่ที่นี่ไปสังเวชนียสถานกับท่านพระครูเป็นครั้งสุดท้ายที่ผ่านมา10 วัน 10 คืนรอบสุดท้ายนะพระอาจารย์ครับโยมก็จะดูไลฟ์สดแล้วก็ส่งสัญญาณเสียงมาออกรายการวิทยุเสียงทำจากถ้ำหมาหมอโยมก็ฟังตลอดพระอาจารย์ครับสาธุท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยส่วนกลางนะครับเป็นสหธรรมิกกับท่านพระครูจริยสารธรรมท่านพูดกับผมเองว่าเวลาไปสังเวกับท่านพระอาจารย์ประหลัดพระครูประหลัดท่านพระอาจารย์ประหลัดชำนาญนี่เวลาท่านพรรณนาแล้วท่านปีติน้ำหูน้ำตาไหลว่าอย่างนั้นท่านมีความสามารถในการพรรณนานะครับในการพรรณนาคุณงามความดีของพระมหาเถระพระพุทธเจ้าในสังเวชนียสถานฟังแล้วน้ำตามันไหลออกมานะครับท่านพระอาจารย์มหาอาชันกับท่านพระอาจารย์มหาอีกรูปหนึ่งเดินทางมาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญหลวงพ่อพระพรหมโมลีนะครับแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านได้มอบหมายให้มาให้กำลังใจมาร่วมแสดงความอาลัยความเสียใจต่อการจากไปของครูบาอาจารย์ของเนนเบียร์มีสามเณรไปเรียนอยู่นั่น3 รูปในพรรษาที่ผ่านมาเนาะมีสามเณรไปอยู่3 รูปเองลูกของอุบาสกคมกฤษด้วงคำจันทร์ผมจำชื่อไม่ใช่ดร.อุเทนว่าชื่อสามเณรจริงชื่ออะไรแต่ว่าเขาเรียกว่าสามเณรเบียร์สามเณรเบียร์ ได้ประโยค3ซ่อมประกาศ3 วันที่แล้วขณะนี้ก็มองเห็นท่านพระอาจารย์มหาลัมพันธ์ปุญญามโนเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสหธรรมิกอุปชาเดียวกันกับท่านพระครูจริยสารธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ในอดีตนะเป็นพระอุปชาเดียวกันแล้วก็มาร่วมบุกเบิกวัดป่าจริยธรรมพูดง่ายๆ2 สหายธรรมนะได้มาร่วมบุกเบิกร่วมด้วยช่วยกันแต่ช่วงหลังมาท่านก็กลับไปภูมิลำเนาเดิมก็คืออำเภอบ้านไร่วัดภูจวงนะครับแต่ท่านก็ยังไม่ได้ทิ้งวัดป่าจริยธรรมไป100%มีโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคดเข้มบ่อยแล้วก็มีปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทุกวันที่1 ถึง 7ของทุกเดือนท่านก็มาเป็นวิทยากรเกือบตลอดในช่วงหลังๆก็มอบหมายให้ท่านพระอาจารย์มหาณัชพลพันธยาโนวัดป่าธรรมชาติอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมาเป็นวิปัสสนาจารย์แทนนะครับวันนี้เมื่อคืนท่านมา2 รอบแล้วล่ะตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มีโครงเอาไว้จังเลยแต่ว่าก็รอดตัวไปนะครับก็เป็นชั่วโมงเนี่ยเมื่อคืนนี้นะด้านหลังเต็นท์บริเวณ
ควรเลยทีเดียวนะครับอ้าวครับตอนนี้บรรยากาศที่วัดป่าจริยธรรมหน้าเมนชั่วคราวนะครับที่ประดิษฐานสรีระสังขารที่ประดิษฐานหีบเชิงชายพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานมาประกอบเกียรติยศนะครับศพของท่านพระครูจริยาสารธรรมก็เต็มไปด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่กำลังหลั่งไหลกันมานะครับท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมก็กำกับดูแลประสานงานอยู่ตลอด24ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับอยู่หน้างานตลอดเลยกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้งานของครูบาอาจารย์ได้ขยับไมค์ไปตรงโน้นใช่ไหม อ๋อครับผมแฟนผมครับไปกองบริการจะอยู่ทางโน้นใช่ไหมครับพิธีกรเราทีมศาสนพิธีกรครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาใช่ไหมท่านอาจารย์ดร.อุเทน9 นาฬิกาแล้วนะครับบรรยากาศขออนุญาตนั่งเนาะ ยืนมานานนะครับขออนุญาตนั่งนิดนึงสวัสดีคนนบมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ครับมาแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับก็เป็นมหาอุบาสกที่สนับสนุนครูบาอาจารย์มาตลอดเลยนะครับมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดนครปฐมเปิดบ้านฟังธรรมเปิดบ้านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมซื้อที่ถวายครูบาอาจารย์สร้างวัดโดยนะครับไม่มีความหวงแหนไม่มีความเสียดายนะบำเพ็ญเขาเรียกว่ามหาทานเลยทีเดียวละนะเป็นบำเพ็ญมหาทานเลยทีเดียวนะก็เป็นผู้ที่เคารพนะผมเองจะพาครูบาอาจารย์ไปสังเวชนียฐานทุกปีปรากฏว่าไปครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเป็นครั้งสุดท้ายเราไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยพี่น้องพุทธศาสนิกชนครับสรรพสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ชั่วเพียงขณะเสร็จแล้วก็ดับไปนะครับเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ชั่วเพียงขณะแล้วก็ดับไปเนาะไม่มีอะไรที่จะเป็นอมตะไม่มีอะไรที่จะถาวรมั่นคงครับเกิดตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครั้งนี้เป็นคราวของท่านครั้งนี้เป็นคราวของท่านต่อไปก็จะเป็นคราวของเราเป็นคิวของเราเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดท่านเสียสละชีวิตเป็นแบบอย่างสอนธรรมะให้แก่เราท่านสอนว่าอย่าประมาทนะโยมนะอย่าไปคิดว่าคนแก่เท่านั้นจะตายครับขออภัยไม่ทราบว่า Facebook ไลฟ์พูดคำว่าตายออกอากาศได้หรือเปล่านะเอาใช้คำว่าเสียชีวิตแล้วกันเนาะไม่ใช่ว่าคนแก่เท่านั้นนะจะเสียชีวิตเด็กก็เสียชีวิตได้โรงศพนี่ไม่ได้มีไว้บรรจุคนแก่โรงศพนี้มีไว้สำหรับบรรจุทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าประมาทพระพุทธองค์ตรัสว่าดูภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความ
เสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถิดเรียกว่าความไม่ประมาทเป็นคาถาเป็นคำพูดสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จขันธปรินิพพานเมื่อว่าโดยใจความก็คือการมีสตินั่นแหละการมีสติก็คือการรู้ตัวทุกอิริยาบถรู้ตัวทุกอิริยาบถนะเขาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตอย่าไปพะวงถึงอนาคตเพราะอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงหลายท่านหลายคนแม้กระทั่งผมเองนี่บางทีทุกข์เพราะอดีตผ่านมาตั้งแต่30 ปีที่แล้วก็เอามาเป็นทุกข์อยู่เรื่องอนาคตยังไม่เกิดก็เอามาเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นมนุษย์ปุถุชนเราจะเป็นทุกข์เพราะอดีตจะเป็นทุกข์เพราะปัจจุบันเพราะเราไม่อยู่กับขออภัยเป็นทุกข์กับอนาคตเพราะเราไม่อยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับปัจจุบันขณะให้รู้ตัวทั่วพร้อมว่าบัดนี้เรากำลังทำอะไรเราเป็นใครทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ให้ดีเป็นลูกก็ทำหน้าที่ของลูกให้ดีเป็นลูกศิษย์ก็ทำหน้าที่ของลูกศิษย์ให้ดีเป็นครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่ของครูบาอาจารย์ให้ดีเป็นพุทธศาสนิกชนก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเป็นพระสงฆ์ก็เป็นพระสงฆ์ที่ดีเป็นประชาชนก็เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติทำหน้าที่ของตนให้ดีอันนี้คือการดำเนินชีวิตแบบมีสติที่เป็นหลักปฏิบัติของศาสนาพุทธเราพระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนเอาไว้นะครับแล้วผมพูดบ่อยๆนะครับเวลาผมจะพูดจะอะไรเนี่ยผมจะมีบทกลอนนะยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหายจะสถิตติดแน่นแทนร่างกายคนทั้งหลายสรรเสริญเจริญคุณไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปเกิดมาก็ตัวล่อนจ้อนครับคุณพ่อคุณแม่มีอะไรติดมาไหมมาตัวเปล่าครับจากไปก็ไปตัวเปล่าเจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกฉะไหนเจ้าเกิดมามือเปล่าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่ามันก็เจ้ามาล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปสอแสวงหานะครับรบราฆ่าฟันกันเอาเป็นเอาตายกันสุดท้ายไม่สามารถจะนำอะไรติดตัวไปได้เลยครับร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่าตัวของเราเข้าพำนักพักอาศัย30,000 วันพลันต้องยื่นคืนเขาไปอย่าหวังได้ร้องขอต่อสัญญาถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่งเวลาถึงต้องจำพลากจากเคหาทิ้งร่างกายฝากไว้ในโลกาสิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดีมีบุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปในภพภูมิต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นนะสัพพะปาปัสสะอาการนังหัวใจของพุทธศาสนาละชั่วทั้งปวงอันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำต่อไปทำความดีให้ถึงพร้อมกุศลสูปสัมปทาอันไหนที่เป็นความดีก็ทำไปนะทำความดีวันละเล็กน้อยเหมือนกับน้ำฝนที่มันตกทีละหยดทีละหยดแต่ว่าถ้าตกบ่อยๆมันก็ทำให้น้ำเต็มตุ่มเต็มไหเต็มโอ่งเช่นเดียวกันครับอย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลอันตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงคงเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคงบุญจะส่งสู่สถานสำราญเอ้ยเนี่ยแหละครับมาจากพุทธภาษิตว่าอภิธเรธากัลยานิปาจิตตังนิวารเยนะมาจากปุญญันเจปุริโสกยิรากยยาเทนังปุณัปปุนังตัมหิฉันทังกริยาทะสุโคปุญญสาอุจโยนะครับเป็นพระคาถาในพระธรรมบทเป็นพระพุทธพจน์ที่ท่านพระพุทธโฆษะนำมาขยายความในรูปแบบของพระธรรมบทยกเรื่องราว
มาเป็นตัวอย่างนะครับในนิทานธรรมบทที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้พูดได้เทศได้อบรมได้สั่งได้สอนเราฟังกันเป็นประจำเนาะอย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลอันตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนอย่างเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงคงเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคงบุญจะส่งสู่สถานสำราญเอ่ยนี่นะครับสุดท้ายสัจจิตตประโยชน์ทัปนังครับหัวใจของพุทธศาสนาภาคปฏิบัติข้อที่3ทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้ผ่องแผ้วปกติธรรมชาติของจิตเดิมจิตแท้จิตประพัดสอนจิตของเรามนุษย์ทุกคนนี้ผ่องใสคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพี่น้องพุทธศาสนิกชนแต่ต่อมาจิตของเรามันเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสมันจรเข้ามามันเหมือนกับน้ำเนี่ยเดิมทีมันผ่องมันใสแต่ปรากฏว่าต่อมามันมีขยะนะมาทำให้น้ำมันขุ่นมันมัวน้ำมันไม่ใสเหมือนกระดานที่ว่างเปล่าเดิมทีมันไม่มีรอยขีดรอยเขียนใดๆเลยต่อมาเราเอาช็อกเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปขีดไปเขียนเหมือนกระจกที่เราเช็ดใสๆเช็ดไว้เสร็จเรียบร้อยต่อไปมันก็มีแมงอะไรครับอยากย่ายมันมีมาอะไรต่างๆฝุ่นรุเรียต่างๆมาเกาะมาติดอันนี้คือธรรมชาติดั้งเดิมของจิตเป็นประพัดสอนคือผ่องใสอันนี้เป็นหลักของพระอภิธรรมนะครับที่พระคุณเจ้าเรียนปรริยนธรรม9ประโยคเนี่ยท่านจะศึกษาคัมภีร์พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรวิชาหนึ่งวิชาพระอภิธรรมวิชาหนึ่งก็วิชาแปลวิสุทธิมรรคนะครับแปลไทยเป็นมคธวิชาหนึ่งก็เป็นวิชาไทยนะครับท่านจะออกเป็นภาษาไทยมาแล้วให้แต่งเป็นภาษาบาลี3วิชาแม่กองบาลีสนามหลวงท่านออกประโยค1-2จนถึงประโยคปท9สอบครั้งแรกและครั้งหลังนะตอนนี้ประกาศผลสอบทั้ง2ครั้งเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดเทอมใหม่นะครับหลังวิสาขะ31พฤษภาเป็นต้นไปก็จะเป็นการเปิดภาคเรียนใหม่ปีการศึกษา2569แล้วนะครับวัดป่าจริยธรรมท่านพระครูจริยสารธรรมท่านก็มีวิสัยทัศน์อยากจะให้ลูกพระหลานเณรท่านมีความรู้ท่านก็ส่งไปเรียนท่านพาสามเณรของเราไปวันที่17กันเมษายนที่ผ่านมาสวัสดีคุณยายครับสวัสดีคุณยายมีอะไรเนาะอ๋อคืนวันที่17มีสามเณรไปทั้งหมด7รูปมีโยมมารดาของสามเณรอีก2ท่านนับ11รวมโซเฟอร์นะครับเดินทางไป2 ทุ่มตรงออกครั้งสุดท้ายไปถึงอำเภอชัยบาดาลจัง
ครูบาอาจารย์ขอเชิญคุณนพต่อเลยครับ ขอกราบนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระครูจริยสารธรรมหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรขอถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่อยู่ในอาวาสของวัดป่าจริยธรรมสามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาทุกรูปทุกท่านสวัสดีบรรดาหมู่ญาติของพระครูจริยสารธรรมไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้าเอื้อเฟื้อเราคือญาติกันวันนี้บรรดาหมู่ญาติของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรได้เดินทางมาส่งพ่อพ่อทางธรรมนะถ้าเป็นสมเด็จพ่อก็ผู้มีพระภาคเจ้าแต่พ่อผู้ให้สติให้ปัญญาให้ธรรมะสืบทอดต่ออายุพระศาสนาก็คือสังขารไปแล้วได้มารวมกันแล้วผมในฐานะก็เป็นญาติคนหนึ่งเป็นญาติทางสายธรรมมีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจเหมือนหลวงพ่อนิรุตแล้วก็พี่น้องทุกคนก็มีธรรมะอยู่ในหัวใจเหมือนหลวงพ่อนิรุตผมใครอยากจะขอเรียนเชิญให้พี่น้องบรรดาหมู่ญาติไม่ว่าจะมาจากทางใกล้และทางไกลเราคือพี่น้องกันเราคือญาติกันวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนได้ร่วมสืบสารปณิธานต่อเพราะว่าการประชุมเพลิงก็คงจะจบสิ้นภายในวันนี้ร่างขันของพระอาจารย์ก็จะถูกเผาไฟเหลือเพียงอัฐิกองน้อยๆนิดเดียวที่จะเป็นเครื่องระลึกนึกถึงท่านแต่ถ้าว่าเราท่านทั้งหลายจะไม่ปล่อยให้ผลงานของพระอาจารย์นิรุตหรือหลวงพ่อนิรุตของเราได้สลายไปตามธาตุขันธ์ของท่านเราจะร่วมกันพี่น้องจ๋าเอามือไหว้เอามืออุ้มพระไตรเอาหูฟังเอาใจนึกคิดตามผมเด้อพี่น้องจ๋า
เอาหูฟังและเอาใจนึกคิดตามผมเด้อว่างานของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรท่านได้วางงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไว้ทำงานด้านสื่อสารประกาศพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านมีสื่อวิทยุพระพุทธศาสนายาวนานมาเกือบ20 ปีท่านมีสื่อออนไลน์ทำโลกออนไลน์สื่อโซเชียลที่เราเห็นกันใน Facebook ในขนาดนี้ที่เราได้ยินได้ฟังใน YouTube ใน TikTok ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามยุคตามกาลเวลาที่พูดบอกว่ามันเป็นผลงานมันเป็นการรักษาพระพุทธศาสนาเพราะว่ามันทำให้เราท่านทั้งหลายได้มารวมกันที่นี่วันนี้ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้รักษาวัดป่าจริยธรรมได้รักษาสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมตามดำริของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรขณะนี้พี่น้องชาววัดป่าจริยธรรมที่อยู่ประจำที่อยู่ใกล้เคียงได้ร่วมกันสนับสนุนเพื่อจะสืบสารปณิธานต่อเราจะทำบุญคนละ200 บาทพี่น้องจ๋าได้ยินไหมจ๊ะพี่น้องจ๋ากำลังถ่ายรูปกำลังวาดได้กำลังเวียนเทียนได้ยินไหมจ๊ะทางโรงทานทางในทุกเดือนทุกเดือนเราจะช่วยกันจ่ายธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงพระอาจารย์นิรุตยกพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้ามาพูดทุกวันว่าผู้ใดพึงให้ธรรมะชื่อว่าให้สติให้ปัญญาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะรู้ว่าบาปมีบุญมีจริงชาติหน้ามีชาติก่อนมีจริงนรกมีสวรรค์มีจริงและเราจะได้ละบาปบำเพ็ญบุญและเราจะส่งต่อให้ลูกให้หลานเราได้รู้จักบาปบุญคุณโทษเพราะฉะนั้นพี่น้องจ๋าอยากจะกราบเรียนเชิญทุกคนที่เป็นบรรดาหมู่ญาติ
ญาติธรรมของ
รีบวางผ้าไตรอธิษฐานในใจนะตอนเดินไปไหนก็อธิษฐานไปด้วยนะไม่ต้องไปยืนออกันตรงวางผ้าไตรวางแล้วเดินกลับเลยวางแล้วเดินเข้าเต็นท์เลยเพราะว่าเดี๋ยวเปียกนะไปอธิษฐานที่เต็นท์ได้เต็นท์ก็ได้ที่เก้าอี้ของเรานั่งก็ได้ไม่ถอดรองเท้าแม่ไม่ต้องถอดใส่มาเลยใส่มาเลยใส่ไปเลยไม่ต้องถอดครับขณะนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นได้มาครบแล้วนะครับก็เจริญพรศาสนพิธีกรได้ดำเนินรายการทางศาสนาสืบไปนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริรัตนเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดเลยประธานสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลแด่พระครูจริยสารธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่30 เมษายนพุทธศักราช 2569นี้ทุกอย่างพร้อมแล้วระดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านเข้าสู่พิธีการเป็นอันดับต่อไปลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายคารวาสนางสาวปิยนุชดวงพุทธาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชารัตนตรัยขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านพนมมือขึ้นครับครับหลังจากจุดธูปแล้วเชิญนั่งที่เดิมครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดุศลรักษาผลศาสนพิธีกรนำไหว้พระสมาทานศีลเป็นอันดับต่อไปขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่านกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักขณาทายาอิสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณาทายาติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณาทายาติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตตังพรูตะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตตังพรูตะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตตังพรูทะมังคะลานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสั
สัมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิยัตถาปิเสลาวิปุลานะมังอาหันตปาปตาสมันตาหานุปริยายโยเนโมเทนายะตุติสาเอวังชราจามันตุจาติวันตันติมานิโนคันติเยพระมเนเวนเสสุนเทยันทารบุกุเสนาเกณฑ์เยมาริวันเจนเสสามเมวันมานันตินันตานาเทนังโพเมนารานังนาภาติยานาจามิวันดายนเทนะสังฆาเทตุนันเนนะวันตาสัมมาหิปันธิโตโมโตสัมมาสัมมามาดันโตพุทเถธัมเมจะสังเขยันติโรสัตตังนิเวสเยโยธัมมจาริกเยนะวันญายะอุตเจตสาหิเทวนังมัสสังสันติเปจะสังเขปะโมตันติยาสัสสัทธาทาเตอัตลาสุปันติทิตาเสราชยาสักรยานังอริยกันตังมัสสังติตังสังเขมัสสัตโตยาสันติอุจุภูตัญญาตาสนังอตริโนติตังอาหุโมขันตาสัจจิวิตังตัสสมาสัตตัญญาสิลัญญามัสสะทังธรรมทัสสนังอนุโยนเจตเมอาเวสรังพุทธังนัสสนันติวเมสุตังเอกังสัมมยังมโนวาสาวันทิยังนิอารันติเชตวันเดอนันตมินิกาสอาราเมตานรโคมะกวามิโคอามันเดสิภิกขวติพัทธันเตติเตเป็นโคภะคะวันโตปัญจโสสุภะคะวะเอตถาวจาอุปาทาวามิกเวนะนาคตานังอนุปาทาวาทังหตานั
ทิตาวัสสะธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามันตาสัมเพสังขาราอนิจจานิตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสัมเมตวะเจกติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิปัญญาโอวันตานิกโรติสัมเหสังขารานิจจานิอุปาทาวามิขเวนัตถาคตานังอนุปาทาวาทัตถาคตานังทิตาวัสสะธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามันตาสัมเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสัมเมตวะเยกติเตเสติปัญญาเมติปัตตาเมติวิวารติวิปัจจันติโอตานิกโรติสัมเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวามิขเวนัตถาคตานังอนุปาทาวาทัตถาคตานังทิตาสัทธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามันตาสัพเพธรรมานันตาทิตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสัมเมตวะเยกติเตเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิปัจจติโอตานิกโรติสัพเพธรรมานาติมโวยังวาตมะเตปิโคภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุติสัพเพสังขารานิจจานิยตาปัญญายาปัสสติอาทานิภินันติทุกเขสมังโฆวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยตาปัญญายาปัสสติอาทานิภินันติทุกเขสมังโฆวิสุทธิยาสัพเพธัมมานันตันติยธรรมัญญายาปัสสติอานันติภินันติทุกเขสมังโฆวิสุทธิยาปะกาเตมนุเสสุเยจนาภารคามิโนทายา อิตราชาติระเมวานุตาวันติเยจะโคสัมปันธาภาเตธรรมเมธรรมานุวันติโนเตจนามาระเมสันติมัจจุทัยยังสุตวนเดลังกา
นาทาติเวปายสุตังภาเวทบันทิโตโมคาอโนตมะคัมมะวิเวเกยันทโทรมังตันตรามเรติเมจยหิตวังกาเออาเกณจันโนปริโยทัพพยาทานังเจตกะเรเสหิปันทิโตเยสังสัมโพธิยังเขสุสัมมาเจตังสุภาวิตังอาทานบดินเดสังเขอนุปานายเยรัตตาคินาสวาจุติมันโนเตโรเกปริเดพุตาเตวิชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาเวญญาณังเวญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาภาโสภาสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตานาตานาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานาปัจจยาภวงภวงปัจจยาชาติปัจจยาจารามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสัมภวันติเอวเมตัสสะเขวราสะทุหังหันหัสสะสมุทัยโยโหติอวิชชายตเววะเจตวิราคะนิโรธาสังขารนิโรธโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรธโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรธโทนามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรธโทสรายตนะนิโรธาภาสะนิโรธโทภาสะนิโรธาเวทนานิโรธโทเวทนานิโรธานานิโรธโทตานานิโรธาอุปาทานนิโรธโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรธโทภวนิโรธาญาตินิโรธญาตินิโรธาจรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายานิโรธันติเอวเมตัสสะเกวราสะทุกขังทันทัสสะนิโรธโหติยทาเวปันตุภวันติธรรมาปิโนชายตัวพระมนาสะทัสสะกังขาวะยันติสัมหายตัวปัจจานาติสะเหตุธรรมังยะถาเวมาตุภวติธรรมาปิโนชาย
โตพระมนาสวิทานสกาวะปยันติสาพายโตขยังปัจจยานังอเวทิยธาเวปาตุภวันติธรรมาตาปิโนชายโตพระมนาสวิตุพยังเตตติมาราเสนังสุโตวะโอภาสยังตะเรงกันเดติตังนานวากามยนาปฏิกังเขนาคตังยะตตินัมปะหินันตังอามันยานาคตังปัจจุบันนันยโยธรรมันตานทัตตาตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุมังตังเวทามนุโรหะเยอัจเจวะเกจมาตามังโกทัญญามรณังสุเวนะอิโนสังรันเตนะมหาเสเนนะมะยุนาเอวังวิหาริมาตาอิงมโหรันธรรมทานนิดังตังเวปัสเทกราโตติสันโตอาจิงคเทอุติเตภวตัวสัพพมังอรังคันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนัสธาโสหิมวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังคันตุสัพพเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสธาโสหิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสหิภวันตุเตครับขณะนี้พระสงฆ์พระพิธีธรรมทั้ง10 รูปครับซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริรัตนเมธีเจ้าคณะจังหวัดเลยประธานสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระดับต่อไปจะพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลระดับต่อไปขอเชิญท่านที่มีขอเรียนเชิญพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์ขอเรียนเชิญพลเอกกิตติกรธรรมนิยายขอเรียนเชิญคุณปิยนุชดวงพุทธาขอเรียนเชิญท่านดำรงสอนอ้นขอเรียนท่านอาจารย์ธรรมวลีขอเรียนเชิญคุณโชติมาพรหมสอนขอเรียนเชิญอาจารย์พงษ์ชัยนาคเสนขอเรียนเชิญคุณมนตรีแสงปานแก้วขอเรียนเชิญคุณวิภาพรขันเงินและขอเรียนเชิญคุณแสงทองพรหมวาสีสิทธิ์พระเทพวชิระวิทยานุสิทธิ์หลวงพ่อวราขอเรียนเชิญทั้ง10 ท่านครับเข้าทอดผ้าบังสกุลครับมาถึงเราขอให้รอพร้อมกันนะครับจากนั้นค่อยทอดผ้าบังสกุลนะครับจะได้เกิดความสวยงามยืนนะครับยืนจะได้ไม่ถอดรองเท้าก็ได้นะครับเพราะว่าเปียกนะครับเชิญเลยครับ
รอให้พร้อมกันเสียก่อนนะครับครับรอครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับเชิญทอดผ้าบังสกุลครับหลังจากที่ทอดบังสกุลเสร็จเรียบร้อยขอเชิญนั่งที่เดิมครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระพิธีธรรมทั้ง10 รูปพิจารณาภาพบังสกุลขอกราบนิมนต์ครับอานิจจาวตสังฆาลาอุปาทวายธัมมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโขลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายคารวะและท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านน้ำรับพรเป็นอันดับต่อไปขอเรียนเชิญครับยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสังขรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถาปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวันนาสิเลสันเดญยังอุตตาปัจจายโนจานาโรธรรมวันทานติอายุวันโนสุขังภะราสิเมอากาสิเมยาติเมนาสกาจเมเป็นตานังทังกินังทันจามบุมเพียงกตมันโดสรังในรุนนาวาโสวายาวานยามริเตวันนานาตาเวตานามันทายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญญโกทังกินาเทนาสังฆามิสุปฏิติตาเทกรันตังหิตายาสัทธานาโสภะกามติโสยาดินาโมจะยังดินาสิโตเปตานาภูญาญาตาอุราลาปรัญญามิบุญมาโดมเทนังโดเมหิปุญญังปะสุตังอนาปกานิอวัตุสัมภมังหรังราคันตุสัพพะเทวตาสัมภุทธาลุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังหรังคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภ
เวนัสสทาสุทิภวันตุเตภวันตามัสสังฆานุภาเวนัสสทาสุทิภวันตุเต ขอเชิญทุกท่านนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับระดับต่อไปนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารที่หอฉันนะครับผมนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยนะครับฉันภัตตาหารที่หอฉันนะครับซึ่งมีโต๊ะรับรองไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับก็เมตตาตนครับสำหรับญาติโยมนะครับก็เมตตาตนนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับสำหรับพิธีในช่วงบ่ายนั้นนะครับจะเริ่มเวลา 13 นาฬิกานะครับนั้นก็ขอประกาศให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ทอดผ้าบังสกุลนะครับสำหรับเดินเข้ามานะครับก็วางดอกไม้จันทร์นะครับท่อนจันทร์ครับบนในเรือเลยนะครับวางในเรือหลังจากนั้นก็ทอดผ้าบังสกุลบนโต๊ะนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เตรียมไว้นะครับให้อธิษฐานก่อนอธิษฐานเสร็จวางแล้วก็เดินออกเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะวันนี้นั้นครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่านนะครับได้เมตตานะครับมาร่วมพิธีในโอกาสนี้นะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงถวายภัตตาหารพระคุณเจ้านะครับก็ขอให้รูปนะครับผมกราบนิมนต์นะครับทุกรูปนะครับได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับที่หอฉันนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธีในช่วงตอนบ่ายนั้นนะครับก็จะเริ่มเวลา 13 นาฬิกานะครับก็จะประกอบด้วยหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมนะครับคณะสงฆ์และท่านพุทธศาสนิกชนกันน้ำมนต์พิธีนะครับจากนั้นท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับจากนั้นสนาก่อนอาราธนาศีลจากนั้นประธานสงฆ์ให้ศีลนะครับท่านประธานจุดเทียนธรรมหน้าธรรมาสนะครับจากนั้นฟังมาเทศนาหนึ่งกันนะครับโดยเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชวชิรสุธีนะครับท่านประธานถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าเครื่องไทยธรรมนะครับจากนั้นประธานเข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับหลังจากนั้นก็พระคุณเจ้านะครับท่านก็จะได้สวดมัตติกานะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ดำเนินการนะครับในของตอนบ่ายนะครับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเลยท่านดำรงอ้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็มาทันพร้อมเวลาในการบำเพ็ญกุศลในช่วงตอนเช้านะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณด้วยนะครับครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับรถบต6080หนองบัวลำพูนะครับ6084นะครับบต6084หนองบัวลำพูขอความกรุณาท่านเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับขอความกรุณาเคลื่อนรถของท่านด้วยครับนิมนต์ท่านพระอาจารย์ท่าน ครับกับเรียนท่านพระเถราพระทุกรูปนะครับเจริญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ครับในช่วงนี้ขอนิมนต์คณะสงฆ์นะครับพระเถรานุเถระได้เมตตาฉันภัตตาหารเพลที่อาคารอเนกประสงค์นะครับที่ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมสถานที่ฉันภัตตาหารเพลถวายพระคุณท่านนะครับพระภิกษุสามเณรที่ท่านจะฉันภัตตาหารเพลก็นิมนต์นะครับส่วนคฤหัสถ์ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับก็บริการตนเองนะครับมีโรงทานคณะญาติธรรมนะครับได้มาร่วมออกโรงทานนะครับบริเวณด้านหน้าทางเข้ามายังสถานที่แห่งนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับประทานอาหารในเที่ยงให้เสร็จเรียบเวลา 12:30 นาทีนะครับ 12:30 นาทีขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เข้ามานั่งประจำที่ในบริเวณอาคารโดมแห่งนี้นะครับอาคารแห่งนี้นะครับมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับส่วนท่านใดที่นั่งอยู่ในสถานที่ตามร่มไม้ชายคาบริเวณรอบๆเมนชั่วคราวก็เชิญได้ตามอัธยาศัยนะครับถ้าฝนไม่ตกแต่ถ้าฝนตกก็ขอเชิญทุกท่านได้เข้ามานั่งประจำอาคารโดมซึ่งเป็นโครงการสร้างมหาสถนะครับจำนวนเสา112 ต้นนะครับก็มานั่งประจำที่จากนั้นเมื่อถึงเวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับ 13 นาฬิกาตรงจะเป็นพิธีในช่วงบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับกำหนดการพิธีในการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับเมื่อถึงเวลา 3 นาฬิกาตรงนะครับจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงนะครับประธานฝ่ายสงฆ์ได้เมตตาขึ้นธรรมาสน์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาจำนวน1 กันนะครับจากนั้นคณะสงฆ์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปที่มาร่วมพิธีในวันนี้จะได้สวดมาติกาบังสุกุลตามลำดับนะครับเมื่อถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจะได้ดำเนินพิธีเกี่ยวกับการประกอบพิธีในการพระราชทานเพลิงศพในวันนี้จากนั้นเมื่อท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลจบแล้วคณะสงฆ์ทั้งนั้นจะได้วางไม้จันทร์นะครับพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ก็จะได้ร่วมวางไม้จันทร์นะครับที่บริเวณเมนชั่วคราวซึ่งก็มีเรือทองสถานที่ที่รับรองสำหรับไม้จันทร์ที่ญาติโยมทุกท่านจะได้มาร่วมพิธีในวันนี้สำหรับในช่วงนี้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนท่านใดที่มีความประสงค์จะทอดผ้าไตรบังสุกุลเรียนเชิญทุกท่านได้เดินไปที่บริเวณเต็นท์กองหน่วยการนะครับใกล้บูชาตามกำลังศรัทธาญาติโยมตามกำลังศรัทธาจากนั้นได้น้อมผ้าไตรบังสุกุลหรือ
ไม้จันทร์นะครับมาวางทอดไว้เบื้องหน้าจิตรกาทานนะครับเมนชั่วคราวครับสำหรับในพิธีช่วงเช้านะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นในเวลา 13 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีในภาคบ่ายจึงประชาสัมพันธ์ในท่านได้รับทราบกันโดยทั่วหน้า
อถวายความเคารพครูบาอาจารย์ผู้มีเกียรติผู้มีศรัทธาสาธุชนบรรดาหมู่ญาติของหลวงพ่อนิรุตในนามของลูกศิษย์หลวงพ่อนิรุตขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับให้ใช้ชีวิตในงานนี้เหมือนบ้านตัวเองเลยเด้อทุกคนจ๋าเรามาสัมผัสว่าจริยธรรมด้วยอาการเหมือนบ้านตัวเองได้ไหมมีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเด้อมีห้องน้ำใช้สอยให้สะอาดเด้อมีอาหารกินให้เป็นที่เป็นทางเด้อเอาอย่างนี้เด้อพี่น้องลูกหลานหลวงพ่อนิรุตแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งพี่น้องลูกหลานของหลวงพ่อนิรุตที่มาร่วมงานในวันนี้เมื่อถึงเวลาอันสมควรที่ไฟพระราชทานมาถึงเหตุการณ์ในวัดป่าจริยธรรมทุกท่านทุกคนต้องอยู่ในอาการอันสงบเพราะเราต้องเคารพไฟพระราชทานเสมือนหนึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาเองเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พี่น้องจ๋าพี่น้องคงกระทำบำเพ็ญกุศลด้วยการทอดผ้าไตรวางดอกไม้จันทร์เครื่องหอมบูชาครูบาอาจารย์ของพวกเราเมื่อท่านทำเสร็จแล้วจงหาข้าวกินหาห้องน้ำใช้และมาหาที่นั่งซึ่งที่นั่งในบริเวณมหาอุโบสถซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนในขณะนี้ยังมีที่นั่งนะเพราะงั้นเมื่อท่านทำบำเพ็ญกุศลด้วยการทอดผ้าไตรถวายดอกไม้จันทร์จงหาข้าวกินหาห้องน้ำใช้ด้วยอาการเสมือนหนึ่งว่าวันนี้วัดป่าจริยธรรมเป็นบ้านเรารักษาความสะอาดเด้อพี่น้องช่วยกันดูแลความสะอาดเด้อช่วยกันแบ่งปันน้ำใจใครไม่รู้จักที่กินข้าวแนะนำกันเด้อใครไม่รู้จักไปห้องน้ำตรงไหนบอกกันเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้เรามาเสมือนหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากไปมาถวายเคารพความที่ท่านได้เสียสละบ้านสละเรือนออกบวชมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนายาวนาน29 ปีอายุท่าน54 ปีทิ้งให้ศาสนาถึง29 ปีแต่ท่านทิ้งไว้ไม่ได้ทิ้งไว้แค่ชีวิตท่านทิ้งผลงานที่ฝากไว้ในพระศาสนาคือการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานพี่น้องจ๋าคุณยายคุณตาคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องทุกคนใช้ชีวิตที่อยู่ในห่วงเวลาแห่งการจากไปของครูบาอาจารย์ภายในบริเวณวัดป่าจริยธรรมในวันนี้ให้เหมือนเหมือนประหนึ่งว่าเป็นบ้านของเรานะกินข้าวกินน้ำใช้ห้องน้ำห้องท่าด้วยความเคารพรักษาความสะอาดสำคัญนะเพราะเรายังอยู่กันอีกหลายชั่วโมงแม้พวกเรากลับไปก็อย่าทิ้งความสกปรกไว้ให้ลูกหลานวัดป่าจริยธรรมเป็นภาระเราจงช่วยกันใช้สอยอยู่ในวัดป่าจริยธรรมวันนี้ด้วยความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนิรุตของเราเด้อรักษาความสะอาดกันด้วยเด้อและอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือพี่น้องเมื่อทำภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้พี่น้องเข้ามาในบริเวณมหาอุโบสถที่
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งอยู่ด้านหน้า เพื่อหาจับจองที่นั่งซะก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิง เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่ไฟพระราชทานมาถึงโอเคเมื่อไฟพระราชทานเพลิงมาถึงทุกคนต้องมีที่นั่งแล้วเด้อพี่น้องเอาหูฟังเอาใจคิดด้วยเด้อและพี่น้องตอนนี้เจ้าหน้าที่ขออนุญาตปิดการขึ้นไปบนจิตกาทานซึ่งเป็นเมนชั่วคราวก่อนขณะนี้เจ้าหน้าที่ต้องจัดสถานที่แล้วเพราะงั้นทอดผ้าด้านล่างจ้ะด้านหน้านะด้านหน้าพ่อจ๋าแม่จ๋าลุงป้าน้าอาเหมือนเดิมจ้ะได้บุญเหมือนเดิมทอดตรงหน้าภาพถ่ายหลวงพ่อนิรุตเสมือนหนึ่งว่าท่านรับรู้ด้านบนขออนุญาตปิดชั่วคราวเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ทำความสะอาดทำความเรียบร้อยเพราะในช่วงเวลาเมื่อถึงตอนที่ไฟพระราชทานมาถึงตอนนั้นข้าราชการส่วนที่รับผิดชอบท่านจะต้องทำหน้าที่อยู่ด้านบนเพราะงั้นในช่วงนี้ขออนุญาตหยุดขึ้นไปบนเมนชั่วคราวนะจ๊ะหยุดก่อนแม่จ๋าแม่จ๋าปิดชั่วคราวแม่จ๋าไม่ได้แล้วจ้ะขึ้นไม่ได้แล้วจ้ะปิดชั่วคราวจ้ะปิดเพื่อทำความสะอาดทำความเรียบร้อยหยุดวางด้านหน้าที่มีรูปหลวงพ่อเนี่ยวางและอธิษฐานจิตเลยอธิษฐานจิตเลยขอบูชาท่านด้วยผ้าไตรผืนนี้ข้าพุทธเจ้าขอบูชาธรรมพระอาจารย์นิรุตด้วยความเลื่อมใสยิ่งแม้ท่านจะดับขันไปแล้วขอบูชาธรรมที่ท่านปฏิบัติมา29ปีบูชาธรรมได้ด้วยผ้าไตรดอกไม้จันทร์ที่เราได้รับมอบจากทางเจ้าหน้าที่วัดเอาอย่างนี้เด้อแม่จ๋าพ่อจ๋าแล้วเดี๋ยวในช่วงเวลาไฟพระราชทานเพลิงถึงทำพิธีถวายเพลิงเสร็จทางเจ้าหน้าที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องขึ้นกันทั้งคืนเลยวันนี้คืนนี้ได้ขึ้นทั้งคืนเมนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะได้ขึ้นเมนกันทั้งคืนเพราะงั้นในช่วงเวลาที่เราต้องรับไฟพระราชทานเสมือนหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมได้เชิญไฟพระราชทานมาเป็นตัวแทนของพระองค์เพราะงั้นเราต้องให้เกียรติพระองค์ท่านเพราะงั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่จะปิดทางขึ้นไปบนจิตกาทานซึ่งเป็นที่ตั้งของสรีระสังขารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเพราะนั้นตอนนี้ประกาศโปรดทราบไปหาข้าวกินกินข้าวเสร็จแล้วไปหาห้องน้ำใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาหาที่นั่งประกาศให้พี่น้องทุกคนรับทราบเด้อพี่น้องจ๋าอย่าเดินป้วนเปลี่ยนกันตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเวลาที่ไฟพระราชทานมาถึงอยากให้พี่น้องลูกศิษย์หลวงพ่อนิรุตได้อยู่ในอาการอันสงบอาการอันสงบเราต้องเตรียมพร้อมล่วงหน้าประกาศโปรดทราบกินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วขึ้นมาบนมหาอุโบสถมาหาที่นั่งให้เรียบร้อยเมื่อไฟพระราชทานมาถึงทุกคนต้องอยู่ในอาการอันสงบก่อนที่จะถึงเวลานั้นตอนนี้ต้องเตรียมตัวจริยธรรมนำธรรมะให้ประกาศกึกก้องไปตราบนานเท่านานก็ขอให้มาลงทะเบียนที่คุณแม่ชีนงลักษณ์ซึ่งเป็นแม่ชีที่รับสมัครลงทะเบียนจ้าตามหาเพื่อนไม่เจอโทรก็ไม่ได้เพื่อนชื่ออะไรจ๊ะคุณแม่แก้วสุริยภาพคุณแม่แก้วสุริยภาพมาพบคุณแม่ชื่ออะไรคุณแม่ศู
ศูนย์อยู่หน้าเมนคุณแม่ศูนย์รอคุณแก้วคุณแม่แก้วจ๋าอยู่ใสกินข้าวอยู่บอเข้าส้วมอยู่บอ คุณแม่ศูนย์อยู่นี่เด้อเอาคุณแม่ศูนย์รออยู่นี่จะได้ไม่ต้องเดินหากันคุณแม่แก้วอย่าพากันหลงเด้อคนหลายอย่างนี้เดี๋ยวพากันหลงก็ให้ทุกคนทำตามกติกาที่ตั้งไว้คือตอนนี้บูชาผ้าทอดผ้าไตรถวายท่านหลวงนิรุตถวายดอกไม้จันทร์ไปกินข้าวห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำกลับมาหาที่นั่งให้เรียบร้อยเอาตามนี้เด้อฮูบอพี่น้องจ๋าฮูอยู่บอฮูแล้ว รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะเราต้องให้ความเคารพพิธีที่หลวงพ่อนิรุตพระครูเจ้าสารธรรมของเราท่านได้เข้าไปรับใช้พระศาสนาเข้าไปอยู่ในส่วนของข้าราชการฝ่ายปกครองในคณะสงฆ์มีฝ่ายปกครองคือเจ้าคณะอำเภอท่านมียศศักดิ์ก็คือพระครูจริยสารธรรมเพราะงั้นเมื่อทำงานรับใช้ศาสนารับใช้แผ่นดินมีตอนนี้รถติดด้านนอกมากเลยนะจ๊ะรถเจ้าของทะเบียนรถกไก่ชอชิง8385 Honda สีขาวทะเบียนรถกไก่ชอชิง8385ตอนนี้รถของคุณพี่ขวางรถทุกคันอยู่รถติดมากเลยนะครับไปเลื่อนด่วนครับแล้วก็โตโยต้านะครับสีเทาทะเบียนงองูทอทง136งองูทอทง136นครราชสีมาไปที่รถด่วนเลยนะครับไปที่รถด่วนนะครับคือตอนนี้การจราจรมีปัญหาตอนนี้การจราจรมีปัญหาเพราะรถสองนี้การจราจรข้างนอกตอนนี้วุ่นวายแล้วครับเจ้าของรถครับเสียสละครับผมเสียสละไปที่รถแป๊บเดียวไปดูว่าจะทำยังไงได้บ้างด้วยความเคารพครับไปที่รถด่วนนะครับรถ Honda และรถโตโยต้านะครับไปที่รถด่วนตอนนี้ข้างนอกการจราจรมีปัญหาเยอะมากเลยมีปัญหาเพราะรถ2 คันเท่านั้นเองนะครับลองไปดูว่าจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างสามัคคีพี่น้องจ๋าขัดสามัคคีวันนี้จะสามัคคีกันถวายงานให้หลวงพ่อนิรุตนิติสาโรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราที่ท่านได้ทิ้งทาสวางขันไปในฐานะที่ท่านเป็นข้าราชการในพระพุทธศาสนานะขึ้นอยู่กับมหาเถรสมาคมนะครับมียศว่าพระครูจริยสารธรรมคณะอำเภอนาด้วงวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงให้ท่านในฐานะที่ท่านทำงานเพื่อชาติศาสนาเพราะงั้นในวันนี้เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านเราจงเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเอาหูฟังเอาใจคิดเอาหูฟังที่ได้ยินเสียงของโฆษกกำลังพูดอยู่นี้เอาใจคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวให้เสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำให้เสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งให้เรียบร้อยคิด คิดว่าจะไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวที่โรงทานไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วมาหาที่นั่งให้เป็นระเบียบนะเพราะว่านัดนี้11:35 นาทีตอนที่คนเยอะๆอย่างนี้เวลามันจะเดินเร็วมากเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเที่ยงแป๊บเดียวก็จะบ่ายพิธีก็จะเริ่มแต่ถ้าทุกคนยังระเหยค่อยๆทำค่อยๆเวียนเทียนเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะงั้นเอาหูฟังเอาใจคิดเคารพครูบาอาจารย์หลวงพ่อนิรุตของพวกเราหลวงพ่อนิรุตได้รับพระราชทานเพลิงศพจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราต้องเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้จะเป็นไฟพระราชทานนี่ถวายได้เลยไปถวายได้เลย อยากถวายพระองค์ไหนเข้าไปได้เลยอยากถวายไปเลยประเคนเลยครูบาอาจารย์เดี๋ยวยกเก็บที่หลังได้ เอาอย่างนี้ลูกหลานหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรพี่น้องชาวพุทธพี่น้องพุทธจ๋าพี่น้องชาวพุทธจ๋าเสร็จแล้วไปหาข้าวทานนะไปหาข้าวทานทำเสมือนว่าวัดป่าจะได้ทำเป็นวัดของเราเป็นบ้านเราจะทำหน้าที่ให้ดีสุดวันนี้ขอให้ทุกคนได้บูชาหลวงพ่อนิรุตด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือทำการตามกฎตามกติกาที่ผมบอกเนี่ยแหละตามกฎกติกาคือไปหาข้าวกินข้าวแล้วไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วรีบมาหาที่นั่งข้างบนนี้พี่น้องจ๋าเดี๋ยววางผ้าทอดผ้าวางดอกไม้จันทร์ถ่ายรูปเรียบร้อยเลยแล้วไปหาข้าวทานไปหาน้ำดื่มไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาหาที่นั่งให้เป็นระเบียบเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเวลามาถึงตอนนั้นทุกคนจะวุ่นวายแบบนี้ไม่ได้แล้วจะมาเดินเต็มสนามแบบนี้ไม่ได้แล้วนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเหมือนว่าพระองค์จะมาประชุมเพลิงให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราไฟพระราชทานมาถึงพวกเราต้องเคารพเอาอย่างนี้พี่น้องจ๋าเอาหูฟังเอาใจคิดว่าเดี๋ยวเราจะกินข้าวให้เสร็จคิดว่าเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำให้เสร็จสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับคุณแม่กินข้าวเข้าห้องน้ำให้เสร็จถ่ายรูปให้เรียบร้อยแล้วขึ้นมาหาที่นั่งเลยขึ้นมาหาที่นั่งสวัสดีครับคุณแม่แม่ทองศูนย์ตามหาแม่แก้วแม่แก้วมาหาแม่ศูนย์บ้างแล้วทีนี้แม่ศูนย์สิไปเนี่ยโว้ยอยู่นำพิธีกรแม่ศูนย์เมื่อกี้มาหาแม่แก้วมาแล้วแม่ศูนย์หายเล่นซ่อนหากันเดินตรงนี้แล้วแม่ศูนย์อยู่สายแม่แก้วอยู่นี่แม่ศูนย์กับแม่แก้วแตกแยกกันเสียแล้วเอาอย่างนี้พี่น้องเราคือครอบครัวเดียวกันเราคือลูกศิษย์หลวงพ่อนิรุตเหมือนกันวันนี้เราจะให้การเคารพกฎกติกาของพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อนิรุตด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติดีที่หนึ่งคือดูแลเรื่องทำบุญทอดผ้าให้เสร็จวางดอกไม้จันทร์หาข้าวทานไปหาห้องน้ำใช้กลับมาหาที่นั่งเลยเพราะว่าในช่วงเวลา 13 นาฬิกาบ่ายโมงตรงทุกคนต้องมีที่นั่งอยู่ในอาการอันสงบเพื่อต้อนรับไฟพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเพลิงมายังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราคือพระครูจริยสารธรรมเพราะงั้นในห่วงเวลานี้ขอให้พี่น้องบรรดาหมู่ญาติของพ่อนิรุตไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อแต่เราคือเครือญาติกันหมดเครือญาติทางธรรมเป็นสายธรรมเป็นญาติธรรมจ๋าเมื่อวางดอกไม้แล้วทอดผ้าแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วพี่น้องจ๋ากลับมาหาที่นั่งกลับมาหาที่นั่งข้างบนมหาอุโบสถแห่งนี้เพื่อที่เราทุกคนจะได้ให้ความเคารพไฟหลวงไฟพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงศพพระครูจริยสารธรรม
ท่านเป็นพระสำคัญองค์หนึ่งของพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานไฟหลวงมาประชุมเพลิงท่านเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพกฎกติกามารยาทที่จะเกิดขึ้นภายในอีกเกือบ2 ชั่วโมงข้างหน้ามีเวลาอีกเกือบ2 ชั่วโมงเราต้องไปกินข้าวให้เรียบร้อยเราต้องไปทานน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นพี่น้องจ๋าแล้วหลังจากนั้นพี่น้องก็มาหาที่นั่งร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพปูจริยสารธรรมนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับเพราะงั้นพี่น้องจ๋าประกาศโปรดทราบวางผ้าไตรทอดผ้าไตรแล้ววางดอกไม้จันทร์แล้วไปหาข้าวทานข้าวเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกลับมาหาที่นั่งให้เรียบร้อยด้วยอาการที่สงบสวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อมีอะไรให้รับใช้ครับผมอยากทำบุญที่200คุณแม่ชีนงรักครับผมแม่ชีนะนุ่นคนที่นั่งอยู่ที่ฝักมือเรียกไปหาได้เลยครับโมทนาครับผมกองทุนหนุนสื่อธรรมะค้ำจุนพระศาสนาไปได้เลยครับผมสำหรับกองทุนโยมหลบรถหลวงหน่อยแล้วหลบรถ6 ล้อด้วยรถใหญ่มาหลบทางให้รถด้วยครับสำนักงานกระทรวงวัฒนธรรมกำลังนำรถขนของเข้ามาหลบรถด้วยเด้อรถใหญ่เด้อแม่จ๋าพ่อจ๋าหลบซ้ายหลบขวาก่อนหลบซ้ายหลบขวาอำนวยความสะดวกหน่อยอำนวยความสะดวกด้วยหลบซ้ายหลบขวาก่อนให้รถวิ่งมาตามทางก่อนช่วยกันหันไปดูรถหน่อยเด้อรถมาจ้ารถมาประกาศพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธทุกคนเราจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพไฟหลวงจากสำนักพระราชวังจะมาถึงก่อนที่จะมาถึงในช่วงบ่าย2 โมงช่วงเวลาบ่ายโมงจะเริ่มพิธีก่อนที่จะเริ่มพิธีพี่น้องต้องอยู่ในที่ควรอยู่คือภายในบริเวณมหาอุโบสถที่มีเต็นท์โดมใหญ่ๆ3 โดมเนี่ยพี่น้องเข้ามาข้างในนี้เด้อมีเก้าอี้จำนวนมากรอรับพี่น้องอยู่ตอนนี้พี่น้องมีหน้าที่ทำภารกิจสำคัญให้เสร็จภารกิจที่1คือไปทำบุญทอดผ้าถวายบูชาครูบาอาจารย์ณจิตกาทานแห่งนี้อธิษฐานจิตบูชาธรรมท่านด้วยผ้าและดอกไม้จันทร์หลังจากนั้นพี่น้องก็ไปหาข้าวรับประทานที่โรงทานซึ่งพี่น้องบรรดาหมู่ญาติมาโรงทานกันเต็มหมดเลยไปกินได้ไปกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วไปหาห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกลับมาหาที่นั่งในบริเวณมหาอุโบสถเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยล่วงหน้าเอาอย่างนี้เด้อพี่น้องจ๋าด้วยความเคารพคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องบรรดาหมู่ญาติของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากพุทธสมาคมขอถ่ายรูปครับสาธุครับผมพี่น้องจ๋าหลวงพ่อนิรุตของเราเป็นพระของแผ่นดินไปแล้วเด้อทำงานให้แผ่นดินถ้าไม่ได้ทำงานให้แผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินจะไม่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเด็ดขาดครับผม
พี่น้องจ๋ารถโฟกสีขาวรถตู้โฟกน่าจะเป็นรถครูบาทะเบียนฮอฮู้รอเรือ9344ฮอฮู้รอเรือ9344ไปที่รถด่วนครับไปรู้ว่าจะขยับเยื่อนช่วยเหลือกันได้อย่างไรลองไปที่รถก่อนนะครับคนขับนี่รถของหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อบอกให้แล้วครับผมเรื่องรถราเมื่อพี่น้องมาถึงแล้วจงมั่นใจตัวเองเปล่าว่าจอดรถไม่ขวางใครเพราะว่าเริ่มพิธีแล้วเนี่ยจะลุกไปขยับรถลำบากพี่น้องจ๋าประกาศโปรดทราบ บรรดาหมู่ญาติของหลวงพ่อนิรุตจ๋าคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่ทุกคนประกาศโปรดทราบตอนนี้มีเวลาวางผ้าไตรทอดผ้าถวายหลวงพ่อนิรุตตอนนี้มีเวลาวางดอกไม้จันทร์ตอนนี้มีเวลาไปกินข้าวตอนนี้มีเวลาไปห้องน้ำอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงเด้อโปรดทราบ1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ประรำพิธีด้านบนนี้โปรดทราบครับมีเวลาอีก1 ชั่วโมงจะมีพิธีหลวงไฟพระราชทานจะมาถึงบริเวณจิตกาทานแห่งนี้อยากให้พี่น้องได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคารพกฎกติกาเมื่อไฟพระราชทานมาถึงแล้วจะไม่มีใครเดินเพ่นพ่านอีกแล้วจะห้ามเดินเพ่นพ่านเนื่องจากต้องเคารพไฟพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมือนหนึ่งพระองค์ท่านเสด็จมาด้วยพระองค์เองโปรดทราบมีเวลาอีก1 ชั่วโมงให้พี่น้องบรรดาหมู่ญาติมีเวลาอีก1 ชั่วโมงทอดผ้าวางดอกไม้จันทร์ไปรับประทานอาหารไปห้องน้ำรีบมาหาที่นั่งด้านบนมหาอุโบสถเพื่อที่จะรอรับพิธีพระราชทานเพลิงข้างบนจิตกาทานยังไม่อนุญาตให้ขึ้นตอนนี้วางทอดผ้าหน้ารูปถ่ายของหลวงพ่อนิรุตได้เลยได้บุญเท่ากันได้บุญเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโปรดทราบมีเวลาอีก1 ชั่วโมงเท่านั้นที่พวกเราท่านทั้งหลายจะต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคารพครูบาอาจารย์เคารพไฟพระราชทานมาถึงแล้วไม่อนุญาตให้พวกเราเดินเพ่นพ่านคนจะอยู่ในอาการอันสงบเพื่อเคารพกฎกติกามารยาทมาถึงเวลาที่ไฟหลวงพระราชทานมาถึงพวกเราจะอยู่ในอาการอันสงบเพื่อเคารพกฎกติกามารยาทเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงพี่น้องจ๋าทอดผ้าบังสกุลให้เสร็จวางดอกไม้จันทร์ไปทานข้าวไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วรีบขึ้นมาหาที่นั่งด้านบนเพื่อแสดงความเคารพต่อหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรของพวกเราเพื่อเคารพไฟหลวงไฟพระราชทานไฟหลวงไฟพระราชทานเมื่อมาถึงไม่อนุญาตให้พี่น้องลูกหลานหลวงพ่อนิรุตลุกเดินไปเดินมาเพ่นพ่านแล้วเด้อพี่น้องจ๋าโปรดทราบประกาศให้พี่น้องทุกคนโปรดรับทราบเด้อกฎกติกามารยาทที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันพี่น้องจ๋าโปรดทราบกฎกติกามารยาทที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันรถโตโยต้าทะเบียน8385
อยู่ถนนใหญ่ไปที่รถด่วนเลยนะครับ ที่ถนนใหญ่รถท่านมีปัญหาแล้วโตโยต้า8385จังหวัดเลยรถท่านมีปัญหากลับไปที่รถด่วนกลับที่รถด่วนรถโตโยต้า8385ไปที่รถของท่านด่วนรถท่านมีปัญหาแล้วนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเอื้อเฟื้อมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกเรื่องวันนี้เรามาวัดป่าจริยธรรมเหมือนวัดเราเหมือนบ้านเราเป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเราจงทำเสมือนที่นี่คือบ้านเรากราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับพระครูอัมพวันพัทรคุณจากวัดอัมพวันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นขอร่วมถวายพระไตรบูชาครูบาอาจารย์หลวงพ่อนิรุตนิติสาโรและปัจจัยจำนวน 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมในฐานะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธลูกหลานหลวงพ่อนิรุตทุกคนโปรดทราบโปรดทราบโปรดทราบเด้อเอาหูฟังได้ยินบอมีเวลาอีก1 ชั่วโมงมีเวลาอีก1 ชั่วโมงไฟพระราชทานเพลิงจะมาถึงบริเวณสถานที่นี้ไฟพระราชทานเพลิงไฟที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพลิงแด่พระครูจริยสารธรรมตอนนั้นทุกคนต้องอยู่ในอาการอันสงบคือหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีที่นั่งอยู่อย่างสงบเพราะฉะนั้นมีเวลาตอนนี้มีเวลาทอดผ้าทำบุญให้เสร็จแล้วไปหาข้าวตาลไปกินข้าวซะโรงทานมีเยอะไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยใครเสร็จแล้วก็กลับมาหาที่นั่งเลยขึ้นมาด้านบนมีที่นั่งพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าด้วยความเคารพอยากให้ทุกคนเร่งทำภารกิจก่อนที่จะถึงเวลาที่จะเริ่มพิธีให้พี่น้องทุกคนเร่งทำภารกิจของเราคือ1บูชาผ้าทำบุญงานประชุมเพลิงหลวงพ่อนิรุตเอาผ้ามาทอดที่หน้ารูปภาพของท่านบริเวณเมรุชั่วคราวแห่งนี้ทอดผ้าเสร็จแล้วหิวข้าวไปกินข้าวหิวน้ำไปกินน้ำอยากเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วขึ้นมาด้านบนรีบมาหาที่นั่งเลยเพราะงั้นเรามีเวลาน้อยลงไปทุกทีโปรดทราบเวลาเหลือน้อยลงทุกทีเวลาเหลือน้อยลงทุกทีเพื่อความเรียบร้อยอยากให้พี่น้องทุกคนได้เคารพกฎกติกามารยาทพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าวัดหนองบัววัดป่าสันติธรรมบ้านหนองแวงคำตำบลเก่ากอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมบุญร่วมทำบุญสถานีวิทยุอุทิศถวายพระครูจริยสารธรรม 1,000 บาทสาธุอนุโมทนาด้วยความเคารพครับแม่ชีนงรักมาตรงนี้ด้วยครับก็สำหรับกองบุญหนุนสื่อธรรมะพี่น้องทางบ้านพี่น้องต่างประเทศดู Facebook อยู่ผมรู้พี่น้องทางบ้านอยู่กรุงเทพมหานครอันนี้สื่อธรรมะอันนี้ร่วมบุญพี่น้องทางบ้านดูโซเชียลอยู่พี่น้องจ๋าวัดป่าจริยธรรมต้นโพล้มต้นโพใหญ่หลวงพ่อนิรุตล้มแล้วแต่หลวงพ่อปลูกหน่อปลูกเนื้อไว้เยอะเลยหน่อเนื้อของท่านคือลูกเนนลูกชีลูกศิษย์ของท่านหน่อเนื้อของท่านคือ
ถานีวิทยุสื่อออนไลน์ที่หลวงพ่อไม่ได้เอาไปด้วย และจะไม่ตายถ้าพวกเราช่วยกันลดน้ำอยู่ที่แม่ชีแล้วครับแม่ชีอยู่นั่นครับไม่ชีอยู่ด้านนู้นครับเราจะช่วยกันลดน้ำต้นความดีของหลวงพ่อนิรุตหลวงพ่อนิรุตปลูกต้นความดีไว้ความดีที่หนึ่งคือสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นขาวของชาวพุทธ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์เราจะช่วยกันลดน้ำพรวนดินให้ต้นสถานีวิทยุได้เจริญงอกงามประกาศธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตราบเท่านิรันดรด้วยการสมทบทุนกองทุนหนุนสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมกองทุนละ200 บาทสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงพระพุทธเจ้าตัดไว้เนอะพระพุทธเจ้าพูดแล้วเป็นหนึ่งไม่มีสองเดียวพระพุทธเจ้าพูดอะไรเป็นอย่างนั้นไม่มีแน่เหรอหรือจะไม่มีแต่ว่าเป็นหนึ่งมีสองนั้นคือการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ปวงเพราะว่าชื่อว่าให้ความฉลาดให้ปัญญาให้แสงสว่างคนจะยกโทษอโหสิกรรมให้อภัยกันได้เพราะรู้ธรรมะนะถ้าไม่รู้ธรรมะไม่มีทางยกโทษอโหสิกรรมให้กันเลยเพราะคนรู้ธรรมะจึงยกโทษอโหสิกรรมให้กันได้เพราะรู้ธรรมะจึงให้ทานเป็นเพราะรู้ธรรมะจึงรักษาศีลเป็นเพราะรู้ธรรมะจึงสวดมนต์เป็นเพราะรู้ธรรมะจึงภาวนาเป็นรู้ธรรมะจึงกตัญญูกตเวทีเลี้ยงดูพ่อแม่เพราะรู้ธรรมะจึงจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงครับผมโอเคเจ้าหน้าที่อสอพปรตอนนี้มีผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ในวัดนะมาถ่ายรูปแล้วเรียกเก็บเงินภาพละ100 บาทไม่อนุญาตให้มาหาผลประโยชน์ในงานนี้เด็ดขาดขอให้เจ้าหน้าที่ไปเชิญตัวเขาออกไปจากสถานที่ด้วยนะครับท่านที่ถ่ายรูปและเก็บเงินได้ยินเสียงผมแล้วเก็บกล้องแล้วเดินออกไปดีๆหรือจะเก็บกล้องแล้วมานั่งฟังธรรมอยู่ที่นี่ก็ได้แต่ได้ถ่ายรูปและเก็บเงินเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเดินเขากลับไปเถอะวันนี้ผู้ให้ตายนะหลวงพ่อนิรุตเป็นผู้ให้แต่คุณจะมาถ่ายรูปขายหลวงพ่อนิรุตเหรอไม่ได้เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงผมท่านไปนู่นเลยหน้าอำเภอไปถ่ายรูปหลวงพ่อนิรุตขายอยู่หน้าอำเภอในวัดป่าจริยธรรมไม่อนุญาตเด้อเอาอย่างนี้ครับเราพี่น้องทั้งหลายที่มาถึงแล้วใครพร้อมแล้วรีบขึ้นมาหาที่นั่งเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยปกติแล้วหลวงพ่อนิรุตเป็นคนมีระเบียบมีวินัยเป็นคนเรียบร้อยเป็นพระมีวินัยถ้ามีงานใหญ่ๆอย่างนี้ถ้าท่านอยู่ทุกคนจะอยู่ในอาการอันสงบแล้ววันนี้ท่านก็ไม่ไปไหนท่านนอนอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราจงเคารพท่านเถอะครับอยู่ในอาการอันสงบเข้ามาหาที่นั่งแม่จ๋าพ่อจ๋าด้วยความเคารพผู้มีศรัทธาคนดีทุกคนบรรดาหมู่ญาติของหลวงพ่อนิรุตตอนนี้เที่ยงตรงใครเสร็จภารกิจสำคัญแล้วภารกิจสำคัญคือเราอยากมาทำบุญเราอยากมาทอดผ้าบางสกุลถวายบูชา
คุณงามความดีของหลวงพ่อนิรุตเราจงทำให้เสร็จวางดอกไม้จันทร์ให้เสร็จแล้วไปทานข้าวที่โรงทานทานข้าวเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยรีบขึ้นมาบนบริเวณประรำพิธีแห่งนี้เพื่อหาที่นั่งพี่น้องจ๋าด้วยความเคารพตอนนี้มีคนมาขายลอตเตอรี่เป็นจำนวนมากขอเชิญไปขายด้านนอกวัดป่าจะได้ทำนะจ๊ะพื้นที่วัดป่าจะได้ทำเป็นนิติบุคคลจำกัดเฉพาะคนที่มีศรัทธามาให้มาบริจาคเท่านั้นถ้าท่านเอาลอตเตอรี่มาแจกเชิญอยู่ต่อไปแต่ถ้าท่านเอามาขายออกไปเดี๋ยวนี้เลยเอางี้เด้อเอามาแจกเลยเอามาแจกบนศาลาเนี่ยลอตเตอรี่แม่ค้าลอตเตอรี่เอามาแจกได้เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะเอามาขายขอเชิญด้านนอกนะครับนี่คือนโยบายและปณิธานของหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรไม่ให้ขายไม่ให้แสวงหาผลประโยชน์ให้อย่างเดียวให้แล้วก็ให้ผู้ให้มีความสุขผู้รับก็มีความสุขถ้าวันนี้พ่อค้าลอตเตอรี่แม่ค้าลอตเตอรี่เอามาแจกแล้วท่านจะพบกับความสุขที่แท้จริงพบกับความสุขที่แท้จริงของการให้เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามาขายเลยเป็นวันที่พวกเราสูญเสียร่มโพใหญ่นะเราอยากจะไว้อะไรแล้วก็เคารพศพท่านด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแทงหวยมันเป็นอบายมุข ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่แสดงว่าไม่ได้เคารพหลวงพ่อนิรุตซื้อลอตเตอรี่เป็นอบายมุขผิดศีลเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ใครผิดศีลพ่อค้าแม่ค้าออกไปจากบริเวณพื้นที่วัดป่าจะทำก่อนเอางี้พ่อค้าแม่ค้าได้ยินหรือเปล่าแต่ถ้าท่านมีใจศรัทธามีจิตเลื่อมใสบอกว่าเปล่าเอาลอตเตอรี่มาแจกเชิญขึ้นมาข้างบนนี้เลย เอางี้ด้วยความรักเคารพทุกคนทั้งพ่อค้าที่ถ่ายรูปขายอยู่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาหาผลประโยชน์เป็นช่วงเวลาของลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนิรุตกำลังสูญเสียหลวงพ่อนิรุตอย่าได้มาหาผลประโยชน์เลยพี่น้องเอาประกาศต่อประกาศโปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาให้ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลศพด้วยการทอดผ้าบังสกุลและวางดอกไม้จันทร์อีกไม่เกิน1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงทุกคนต้องไปอยู่ที่นั่งกลับไปนั่งที่ควรนั่งก็คือด้านบนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเวลาอีกไม่ถึง1 ชั่วโมงรีบบำเพ็ญกุศลวางทอดผ้าต่อหน้ารูปท่านขอขมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบูชาคุณทำความดีของท่านแล้ววางดอกไม้จันทร์ไปหาข้าวกินไปห้องน้ำมาหาที่นั่งเพื่อเคารพกฎกติกามารยาทที่เราท่านทั้งหลายจะได้ให้ความเคารพต่อไฟหลวงคือไฟพระราชทานหลวงพ่อนิรุตเป็นข้าราชการในพระพุทธศาสนามียศเป็นพระครูจริยสารธรรมเป็นผู้นำอำเภอเป็นเจ้าคณะอำเภอท่านได้รับเมตตาพระมหากรุณาคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไฟหลวงมาประชุมเพลิงถ้าพี่น้องลูกหลานหลวงพ่อนิรุตยังคงเดินเพ่นพ่านไม่ให้ความเคารพถือว่าเราไม่ได้รักหลวงพ่อนิรุตเลยเราต้องรักและเคารพหลวงพ่อนิรุตด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพ่อจ๋าแม่จ๋าอนุโมทนาพี่น้องชาวทุกคนอนุโมทนาเสร็จภารกิจแล้วรีบขึ้นมาหาที่นั่งเสร็จภารกิจแล้วรีบขึ้นมาหาที่นั่ง
ข้างล่างบริเวณบรมพิธีบริเวณจิตตทานหรือเมรุคาวแห่งนี้จะไม่มีใครนั่งอยู่เด็ดขาดจะให้นั่งบริเวณด้านบนเท่านั้นตอนที่ไฟพระราชทานเดินทางมาถึงมีข้าราชการตั้งแถวรอรับไฟพระราชทานเท่านั้นจริงๆพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นเรามีเวลามากเรามีเวลาไม่มากขออนุโมทนาบุญกับพระภิกษุชรัตสุจิตโตเจ้าวาดวัดถ้ำแฝกพัฒชรัตหลวงพ่อชรัตสุจิตโตวัดถ้ำแฝกอำเภอท่ามะม่วงจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์ขอบูชาทำบุญกับหลวงพ่อนิรุตป่าจะได้ทำจำนวนเงิน 5,000 บาทสาธุนี่คือพระนักเผยแผ่ผู้อำนวยการสถานีอีกสถานีหนึ่งที่กำลังค้ำพระศาสนาด้วยการประกาศธรรมเพราะงั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนิรุตของเราก็เป็นองค์หนึ่งที่ทำงานทิ้งไว้นะมีสถานีวิทยุเหมือนกันครูบาอาจารย์ก็ยังมาสนับสนุนด้วยปัจจัยที่หามาด้วยความบริสุทธิ์หนุนนำสื่อธรรมะวัดป่าจะได้ทำจำนวน 5,000 บาทเพราะงั้นพี่น้องลูกหลานหลวงพ่อนิรุตเราทุกคนทำได้เด้อทำได้จริงๆนั่นแหละวันละ7 บาท7 บาทพี่น้องฟังดีๆวันละ7 บาทเดี๋ยวจะกระซิบให้7 บาทจะทำยังไง7 บาทนี้เราจะรวมให้ครบ30 วัน210 บาทแต่เราไม่ต้องบริจาคหมด210 บาทเก็บไว้10 บาทอีก200โอนเข้าวัดป่าจริยธรรมโอนไปทำไมโอนไปร่วมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานตามดำริหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรวิทยุธรรมะของวัดป่าจริยธรรมจะดังกึกก้องปลุกพี่น้องเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อปลุกให้รู้ตื่นและเบิกบานเสียงคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรารู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษรู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์หลวงพ่อนิรุตประกาศทุกวันพูดทุกวันพูดทั้งวันเพื่อให้พวกเราละบาปบำเพ็ญบุญสัพพปาปัสสะกะระนังพระพุทธเจ้าพูดไว้ว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปะสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปาริโยทปานังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตทานสาสนังทำ3 อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะพี่น้องไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเท่านั้นแม้พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วในอดีตจวบจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็สอนแบบนี้เพราะฉะนั้นพระอริยสาวกตั้งแต่สมัยครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่หลวงพ่อสารีบุตรหลวงพ่อโมคคัลลานะหลวงพ่อศรีวรีหลวงพ่ออานนท์หลวงพ่ออนุรุทธะหลวงพ่อมหากัสสปะก็สอนแบบนี้ละบาปบำเพ็ญบุญหลวงพ่อนิรุตนิติสาโรก็สอนแบบนี้สอนให้พวกเราละบาปบำเพ็ญบุญก็คือการประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าออกไปทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมและเครือข่ายออนไลน์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น Facebook Official ของวัดป่าจริยธรรม YouTube Official ของวัดป่าจริยธรรมช่องทางใหม่คือ TikTok หลวงพ่อนิรุตก็ไปสอนไปเทศไปบอกไว้ว่าบาป
มีบุญมีชาติหน้ามีชาติก่อนมีเพราะฉะนั้นพี่น้องพุทธทุกคน เราจงช่วยกันจากทรัพย์คนละ200 บาท เพื่อหวังอานิสงส์ให้ธรรมะเป็นทาน ร่วมกับวัดป่าจริยธรรม ตามดำริของหลวงพ่อนิรุตนิสาโร บริจาคคนละ200ไม่เกิน500คนศาสนาจะยืนยงมั่นคงอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมสงครามที่กำลังยิงถล่มกันอยู่ต่างประเทศเขาไม่มีพุทธศาสนานะเขาไม่มีบ้านเมืองที่ไม่มีวัดไม่มีพระไม่มีเนนไม่มีการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาเขาทะเลาะแตกแยกสามัคคีกันนะวันนี้วัดป่าจะได้ทำกำลังไปปลุกไปเล้าจิตใจให้ท่านทั้งหลาย ที่เป็นชาวพุทธได้มีธรรมะภายในใจเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะเชิญอยากจะชวนอยากจะขอร้องพี่น้องที่มางานนี้ทุกคนนะครับให้ร่วมทำบุญรักษาสื่อธรรมะของวัดป่าจริยธรรมตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมาแล้วนะครับก็ช่วงนี้ต้องคืนเสียงให้ส่วนกลางครับขอถวายเสียงให้กับหลวงพ่อมหาสัมพันธ์ชั่วคราวก่อนครับขอบพระคุณ โอเคครับผม พินนะครับมอเตอร์ธรรมนะครับที่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับในงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีท่านพุทธศาสนิกชนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมพิธีในวันนี้จำนวนมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดำรงอยู่ด้วยความเมตตาธรรมอยู่กันด้วยความเมตตาความรักความกรุณาเมตตาอยากให้สุขทุกท่วนหน้ากรุณาคิดช่วยด้วยสงสารมุทิตายินดีด้วยชื่นบานอุเบกขาการวางใจให้เป็นกลางวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับถือว่ามีบุญตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านเพื่อร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายในนามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในนามของสหมิกในนามของลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ท่านศาสนิกชนทั่วไปนะครับจะได้มาส่งท่านทรัพย์สมบัติส่งได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอนบาปบุญเป็นทุนหลอนส่งไปถึงภพหน้าชาติหน้าเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับก็ขอให้ตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะครับช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่การในช่วงเวลา 13 นาฬิกาขออนุญาตลำดับเหตุการณ์ให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับว่าพอถึงเวลา 13 นาฬิกานั้นจะมีเหตุการณ์อะไรครับครับพอถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับจากนะครับก็จะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุทธีเจ้าคณะจังหวัดเลยขึ้นธรรมราชนะครับจากนั้นท่านประธานฝ่ายคารวาสนะครับก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็เทียนส่องธรรมนะครับจากนั้นศาสนพิธีกรรมก็จะสมาทานศีลแล้วก็อาราธนาธรรมนะครับจากนั้นเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาพอเสร็จแล้วจะได้เรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับถวายกันเทศนะครับหลังจากถวายกันเทศนะครับพระพิธีธรรม10 รูปนะครับซึ่งได้กราบนิมนต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ10 รูปนะครับซึ่งท่านก็จะได้ขึ้นอาสงฆ์นะครับหลังจากที่ท่านขึ้นอาสงฆ์เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะได้สวดมติกาบางสกุลจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนแขกผู้มีเกียรติ10 ท่านนะครับเข้าถวายแล้วก็เข้าทอดผ้าไตร10 ไตรแล้วก็ถวายจตุปัจจัย10 ท่านนะครับจากนั้นก็กรวดน้ำรับพรนะครับจากนั้นหลังจากที่กรวดน้ำรับพรเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะเป็นการแสดงเป็นการขับร้องก่อนเพื่อเป็นการน้อมรำลึกเมตตาธรรม